ช่วยด้วยแรดหวังเย่สัตว์วิญญาณระดับหนึ่งช่วยด้วยสิทธิ์พี่หายนี่เร็วเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันตกลงเด็ดผลทำไมมันถึงหดตัวลงนี่คือยาปราบวิญญาณเฉลยมันสามารถลดระดับของสัตว์ร้ายได้ถึงเวลาแล้วแต่พวกเราโจมตีบ้านเจ้ากำลังทำอะไรพวกเจ้านั่นเป็นของที่พวกเจ้าได้มาอย่างชัดเจนแค่ที่พวกเขายึดไปเป็นของตัวเองก็แย่พอแล้วแต่นี่ยังไม่ยอมพาพวกเราไปด้วยไม่ต้องรีบร้อนข้าไม่เชื่อว่าสัตว์ร้ายตัวนี้จะเอาชนะได้ง่ายขนาดนั้นเราแน่นอนว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นยิ่งมีคนในปาร์ตี้มากเท่าไหร่สัตว์อสูรก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็น4 เท่าจากเดิมมาดูกันว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหนทำไมมันถึงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพวกเราจะทำอย่างไรดีทำไมไอ้ปรานั้นถึงแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนอีกเราไม่มีทางเอาชนะมันได้เลยเจ้าทำใครข้าก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าแล้วมันคุ้มข้างไปแล้วดูนั้นบอกลูกพวกเรารอดแล้วโชคดีเหลือเกินพวกเรารอดแล้วหลบไปไอ้คนสาเลวหวังลูกเจ้ายังเควททั้งหมดในหมู่บ้านดอกท้อไปคนเดียวหมดเลยแล้วข้าจะไปฟาร์มค่าความสัมพันธ์ที่ไหนล่ะเนี่ยทำไมถึงมีหิมะตกแล้ว เกิดอะไรขึ้นข้าได้ยินมาว่าหมู่บ้านดอกทอไม่มีหิมะตกดูบนฟ้าสิข้าน่าจะรู้ตัวเร็วกว่านี้หมู่บ้านดอกทอทั้งหมดเป็นเพียงภาพลมตาที่สร้างขึ้นจากวัตถุเวทมนต์เกิดอะไรขึ้นแล้วของข้าหายไปไหนการทดสอบจบลงแล้วทำไมทุกอย่างถึงหายไปหมดยินดีด้วยเจ้าตายแน่เจ้าหมายความว่าอย่างไรแผนที่คลื่นเมคาเป็นสมบัติล้ำค่าของเจ้าสำนักและมันเป็นสมบัติที่จำเป็นสำหรับบททดสอบการเลื่อนระดับแล้วเจ้ากลับทำลายมันด้วยกระบี่เดียวข้ามองหัวขึ้นมาบนเขาสิทธิพี่เจ้าสำนักหากมีความผิดใดๆข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวหากท่านต้องลงโทษใครสักคนก็ลงโทษเขาเถอะเขาเป็นคนทำลายแผนที่คลื่นเมคาด้วยมือของเขาเองทำให้บททดสอบการเลื่อนระดับต้องยุติลงกลางคันเขาควรตายท่านจะร้ายอย่างอายไปมากกว่านี้ได้อีกไหมวังกูสิทธิพี่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามากดขันกันเราต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไรกับเหล่าสิทธิพวกนี้ได้ท่านจัดการเถอะตกลงทุกคนเนื่องจากนี้ปัญหาเล็กน้อยบางประการการทดสอบเลื่อนระดับในครั้งนี้จึงต้องยุติลงกลางคันแล้วข้าล่ะในฐานะตัวแทนของสำนักกระบี่วิญญาณข้าต้องขออภัยทุกคนด้วยแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับพวกเจ้าทุกคนที่สามารถมาได้ไกลถึงเพียงนี้ดังนั้นทางสำนักของเราจึงตัดสินใจที่จะให้โอกาสพวกเจ้าทุกคนอีกครั้ง
เอาละก้าวออกมาข้างหน้าตามลำดับเพื่อทดสอบแรงปรานของพวกเจ้าเดี๋ยวไรสิกฎของการอยู่รอดคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดสำนักของเราจะคัดเลือกผู้สมัคร3 คนเพื่อเป็นสิทธิ์ภายในแน่นอนสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับคัดเลือกก็อย่าได้ท้อถอยไปพวกเจ้าทุกคนสามารถไปรายงานตัวที่สำนักภายนอกได้3 ที่นั่งถ้าอย่างนั้นข้าก็คงไม่มีโอกาสแน่ๆถ้าข้าไม่ได้รับคัดเลือกข้ายังไปสำนักภายนอกได้ใช่ไหมก็ไม่ใช่ข้อเสนอที่แย่นะขอบคุณสิทธิ์พี่หวังลู่มิฉะนั้นพวกเราจะมีโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไรเราจะปล่อยให้หวังลู่เป็นผู้นำอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ข้าจะไปก่อนเองกล้าหาญที่จะเป็นคนแรกเป็นความกล้าที่นายกยอมพรสวรรค์ใช้ได้คนต่อไปข้าพเจ้าประสงค์จะทดลองเขาเป็นทิ้งคนเดียวเด็กคนนั้นที่พักอยู่ในห้องระดับพรีเมียมในเมื่อเขาได้รับการแนะนำมาจากลิงเฮอร์คนต่อไปข้าจะลองดูบ้านคนต่อไปสิทธิ์พี่หวังท่านมั่นใจหรือไม่ เจ้าคิดว่าอย่างไรข้าคือรากปราณสวรรค์1 ใน 10,000สิทธิ์พี่หวังข้าไปแล้วนะโชคดีนะเจ้าเด็กนี่มีรากรานแบบไหนกันแน่ นี่มันรากปราณสวรรค์ใช่แล้วเป็นรากปราณสวรรค์ที่หายากยิ่งเหมือนกับสิทธิ์พี่เลย เป็นรากรานสวรรค์เช่นกันเด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะที่สวรรค์ประทานมาจริงๆเป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดเขาเป็นรากปราณสวรรค์จริงๆด้วยเขาต้องได้ที่นั่งหนึ่งที่แน่นอนนั้นก็เลือกที่นั่งอีกแค่2 ที่สิทธิ์พี่จูเป็นอย่างไรบ้างเชื่อข้าหรือยังเจ้าข้าไม่รับสิทธิ์ยินดีด้วยสิทธิ์พี่หวังด้วยรากปราณสวรรค์ของสิทธิ์พี่หวังท่านจะต้องได้เป็นสิทธิ์สายตรงของผู้อาวุโสท่านใดท่านหนึ่งอย่างแน่นอนการเลือกอาจารย์ข้าไม่ค่อยถนัดเรื่องนั้นเท่าไหร่ยังมีเวลาให้พิจารณาอยู่นะถ้าข้าจำเป็นต้องเลือกจริงๆตราบใดที่ไม่ใช่นางทุกคนหลังจากที่เราได้ไตร่ตรองกันแล้วได้คัดเลือกสิทธิ์ทั้ง2 คนแล้วคนต่อไปผู้ที่ข้าเรียกชื่อจงก้าวออกมาข้างหน้าคนแรกจูชินข้าเองข้ารู้อยู่แล้วว่าข้าจะต้องได้เป็นสิทธิ์ภายในอย่างแน่นอนคนที่2วันเป่ายินดีด้วยสิทธิ์พี่หวังแต่รู้ที่ว่าอีกทีเดียวเท่านั้นไม่เป็นไรหรอกการได้เป็นสิทธิ์ภายนอกก็นับว่าไม่เลวเลยอันดับ3วันท่านเจ้าสำนักสิทธิ์พี่เจ้าต้องการจะยืนหยัดอีกครั้งหรือไม่ไม่จำเป็นประกาศออกมาเถิดคนสุดท้ายหวังจงท่านอ่านผิดไปหรือเปล่าไม่ควรจะเป็นหวังลู่หรอกหรือสำนักกระบี่วิญญาณกำลังคิดอะไรอยู่พวกเขาที่ไม่ต้องการรากปราณสวรรค์ที่1 ในล้านคนจะมีนั่นสิบททดสอบของหวังลู่ทำได้ดีกว่าพวกเราทุกคนทำไมเขาถึงถูกปฏิเสธทุกคนรีบตามสิทธิ์ในสำนักของเราไปเพื่อไปรายงานตัวสิทธิ์น้องทลายตามข้ามาสิทธิ์น้องหวังลู่ไปกันเถิดทำไมนี่คือการตัดสินใจของท่านเจ้าสำนักและเราผู้อาวุโสหลังจากหารือร่วมกันแล้วเจ้าต้องให้เหตุผลหวังลู่เจ้ากล้าตั้งคำถามต่อการตัดสินใจของท่านเจ้าสำนักและเราผู้อาวุโสเชื่อหรือหุบปากข้าไม่ได้พูดกับเจ้าท่านหวังลู่เจ้าเคยกล่าวไว้
ทองคำย่อมเป็นประกายเสมอในเมื่อเจ้ามีรักผ่านสวรรค์จะเป็นไรไปหากเจ้าต้องอยู่ในสำนักภายนอกผู้อาวุโสทำไมสิทธิ์ที่หวังถึงถูกปฏิเสธโปรดอธิบายด้วยทุกต้องมีเหตุผลสิสำนักกระบี่วิญญาณเป็นหนึ่งใน5สำนักใหญ่ท่านต้องให้เหตุผลที่ทำให้ทุกคนยอมรับได้ทุกคนที่อยู่ที่นี่สิทุกคนที่ได้เข้าสำนักภายนอกทุกคนเลยไม่ใช่ว่าทุกคนติดตามคุณบอกรู้หรอกหรือหากท่านไม่ให้คำอธิบายพวกเราจะไม่ยอมรับ ถูกต้องเราไม่ยอมรับเรื่องนี้ ทุกต้องพวกเราไม่ยอมรับดีในเมื่อทุกคนสงสัยเช่นนั้นข้าจะอธิบายเหตุผลให้พวกเจ้าฟังวันลูกเจ้ามีพรสวรรค์มากไม่ว่าจะเป็นความถนัดอุปนิสัยหรือความเข้าใจเจ้าโน้นไรที่ติโดยเฉพาะรากปราณสวรรค์ของเจ้านั่นคือหนึ่งในลายจันแท้จริง เจ้าสำนักรีบเข้าเรื่องแต่งของเจ้ามาเถิด แต่รากปราณของเจ้านั้นหายากเกินไปแม้แต่ในหมู่รากปราณสวรรค์ด้วยกันมันก็ยังพบได้ยากยิ่งรากปราณประเภทนี้ถูกเรียกว่ารากปราณว่างเปล่าร ากการว่างเปล่า ถูกต้องรากปราณว่างเปล่าคือจุดสูงสุดของรากปราณทั้งปวงและเพราะมันเป็นจุดสูงสุดของจุดสูงสุดนั่นเองแล้วอย่างไรคือว่าปัจจุบันนี้มีปัญหาที่ค่อนข้างน่าลำบากใจอยู่ เจ้าช่วยเลิกโกรธแล้วพูดให้จบประโยคได้ไหม หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์โลกบำเพ็ญเพียรทั้งหมดรากปราณว่างเปล่ามักจะเป็นสิ่งที่มีเพียงหนึ่งเดลานผู้บำเพ็ญเพียรที่มีรากปราณว่างเปล่าทุกคนล้วนบรรลุถึงจุดสูงสุดของโลกบำเพ็ญเพียรโดยไม่มีข้อยกเว้นปฐมจักรพรรดิคู่ลืมแต่วิเวกนานาพันปีเพื่อบรรลุธรรมและบรรพชนก็ได้บรรลุเป็นเสียหลังจากอ่านคัมภีร์ทุกเล่มที่มีอยู่เป็นทอรากปราณว่างเปล่าหายากยิ่งนักจึงไม่มีเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาดังนั้นจะว่าแต่สำนักกระบี่วิญญาณเลยหากเจ้ามองไปที่สำนักบำเพ็ญเพียรทั้งหมดในปัจจุบันไม่มีสำนักใดที่มีเคล็ดวิชาหรือความเข้าใจที่เหมาะสมให้รากปราณว่างเปล่าได้บำเพ็ญเพียรและในยุคสมัยปัจจุบันมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรรากปราณว่างเปล่าแล้วประสบความสำเร็จนั่นก็คือศิษย์พี่ของข้าจากสำนักกระบี่วิญญาณ โอหยางช่างสิทธิ์พี่ใหญ่แห่งสำนักกระบี่วิญญาณ โอยังชันหวังรู้เจ้าเข้าใจแล้วหรือยังไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากรับเจ้าแต่ทุกทางโลกบำเพ็ญเพียรไม่มีใครที่สามารถสอนเจ้าได้เลยนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคสมถอยของธรรมะครั้งล่าสุดก็ไม่มีใครบรรลุเป็นเซียนได้สำเร็จอีกเลยรากปราณว่างเปล่านี้จึงกลายเป็นเทียนเขาประดับตกแต่งเท่านั้นเหมือนมัสคอตนั่นแหละ มัสคอต วันลูกรากปราณสวรรค์ของเจ้าไม่ได้น่าประทับใจหรอกหรือน่าเสียดายที่มันถึงขีดจำกัดแล้วมันทำได้เพียงเป็นมัสคอตเท่านั้นแต่ว่าใจอย่างนั้นก็เหมาะกับเจ้าดีนะต่อให้มันไร้ประโยชน์และไม่มีค่าในการบำเพ็ญเพียรแต่ชื่อฟังดูดีทีเดียวทำดูน่าเกรงขามและเป็นมงคลถูกต้องเป็นมงคลมิชชั่นนั้นแล้วจะเป็นมัสคอตได้อย่างไรจริงไหมวันลูกเจ้าคงไม่ยากอยู่ในสำนักกระบี่วิญญาณของข้าในฐานะมัสคอตที่ทุกคนคอยล้อเลียนเชื่อหรือไม่ ข้ายินดีตำแหน่งมัสคอตนี่รวมค่าที่พักและอาหารด้วยไหมมีเงินเดือนให้หรือเปล่าข้าจะได้สวัสดิการและประกันด้วยไหมต้องมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างสิจริงไหมมีอภิสิทธิ์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า นี่มี อย่าเพิ่งรีบร้อนตอบเลยเราค่อยๆคุยกันได้ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ถ้าผมตกลงไปอย่างนั้นหรือดูเหมือนจะไม่นะถ้าอย่างนั้นเขาแต่ท่านตกลงไปแล้วในประโยคสุดท้ายช่ำก็วันรู้เจ้าอยู่ต่อสิบคนอื่นแยกย้ายได้รับทราบวันรู้ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าต้องการจะอยู่ในสำนักกระบี่วิญญาณของข้า ข้ามั่นใจในเมื่อข้าจะต้องเป็นมัสคอตไม่ว่าจะไปที่ไหนข้าก็อาจจะเลือกสำนักกระบี่วิญญาณของเจ้าก็ได้แต่ต้องบอกให้ชัดเจนนะพวกเราจะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆในการบำเพ็ญเพียรของเจ้าและยิ่งไปกว่านั้นเจ้าจะต้องเผชิญกับการล้อเลียนและการกีดกันอีกมากมายเข้าใจแล้วคนที่ยอดเยี่ยมมักตกเป็นเป้าของความอิจฉาเสมอร่างกายที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าได้มอบเหตุผลให้พวกเขาใช้ล้อเลียนข้าไม่เลวที่มีจิตใจแน่วแน่เช่นนี้ในวัยทิ้งเท่านี้บางที่เจ้าอาจจะสร้างปาฏิหาริย์แห่งการบรรลุเป็นเสียงครั้งต่อไปได้จริงๆนั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังคิดอยู่พอดีในเมื่อเรามีความเห็นตรงกันข้าจะขอฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านมาจับมือร่วมสร้างอนาคตและสร้างปาฏิหาริย์ไปด้วยกันเถอะข้าแค่พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่ต้องเก็บไปใส่ใจหรอกอย่างไรเสียข้าก็เป็นแค่มัสคอตพวกท่านทุกคนต้องปกป้องข้าดูแลข้าและอย่าปล่อยให้ข้าถูกทำลายโดยพลังชั่วร้าย
พวกท่านทุกคน ใครจะเป็นอาจารย์ของข้า ในช่วงเวลาวิกฤตทุกคนก็เอาแต่แคลนไทยและนิ่งเงียบ จะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี ข้าจะบอกให้นะสิทธิพี่เจ้าสำนัก ท่านเริ่มเลอะเลือนแล้วหรือ หลิงเลือกหวังลู่ไม่ใช่หวังจง ข้าดูคนผิดไป สิทธิพี่เจ้าสำนัก สิทธิพี่เจ้าสำนัก หากท่านทำไม่ได้ ก็แค่สละตำแหน่งเจ้าสำนักเสีย ให้ข้า พอได้แล้วปัญหาที่เจ้าก่อขึ้น เจ้าก็จัดการผู้ที่ตามมาด้วยตัวเองเถิดรับทราบท่านเจ้าสำนักในบรรดาผู้อาวุโสทั้งหลายข้าเห็นว่าหวังอูว่างงานที่สุดดังนั้นข้าจึงขอเสนอให้หวังอูรับหวังลู่เป็นศิษย์พานางไปที่ยอร์กโคเรลาและสั่งสอนเขาด้วยตนเองถึงวิธีการหวังอูเจ้าเห็นด้วยหรือไม่หนึ่งคือการชดเชยความสูญเสียของสำนักสองคือการรับหวังลู่เป็นศิษย์เจ้าจงเลือกเอาเอง ตกลง สิทธิที่ดี นับจากนี้ไปข้าคืออาจารย์ของเจ้า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ สำนักกระบี่วิญญาณไม่ได้ตั้งใจ ส่งคนโง่มาปั่นหัวข้าใช่ไหม ข้าคัดค้าน เจ้าสำนัก ข้าจะรับนางเป็นศิษย์เอง ท่านจะไม่พยายามโกงข้าใช่ไหม เงื่อนไขที่ข้าเคยสัญญาไว้กับเจ้าก่อนหน้านี้ข้าจะทำตามนั้นให้ครบถ้วนแถมข้าจะเพิ่มให้อีกหนึ่งเงื่อนไขพิเศษ ถ้าอย่างนั้น ข้าอยากเป็นเจ้าสำนัก เจ้าทำให้ข้านึกอะไรบางอย่างออก ถ้าอย่างนั้น ข้าอยากเรียนวิชากระบี่ดาราทำนั่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ ท่านช่วยแสดงความจริงใจออกมาหน่อยได้ไหม ใครกันแน่ที่ขาดความจริงใจในที่นี้เจ้าจำเป็นต้องยื่นข้อเสนอที่เป็นไปได้และทำได้จริง งั้นข้าขอเป็นศิษย์สายตรงก็พอ แบบนั้นน่าจะโอเคใช่ไหม ตกลง เจ้าช่างกล้านัก เพิ่งจะเข้าสำนักกระบี่วิญญาณ ก็คิดจะวางแผนเล่นงานเจ้าสำนักแล้วหรือ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร เจ้ารู้อยู่เต็มอกว่าพวกเขาจะยึดรางวัลคืนในโอกาสแรกที่ทำได้ เจ้าจึงจงใจใช้ป้ายประจำตัวเจ้าสำนัก และกระบี่ดารา เป็นข้อต่อรองในการเจรจา เจ้าจัดการเก็บของไว้ได้ชิ้นหนึ่ง ในขณะที่ปิดดีนได้อย่างคุ้มค่า ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว ข้าหิวแล้วมื้อเย็นมีอะไรกินบ้าง แล้วของขวัญรับสิทธิ์ล่ะข้าว่ารองเท้าเหยียบเมฆนั่นดูดีนะ เรามาแบ่งกันดีไหม แบ่งกันหรือ นั่นไม่ใช่แค่รองเท้าเก่าๆคู่หนึ่งหรอกหรือ เลิกแกล้งโง่ได้แล้ว แน่นอนว่าเราต้องขายมันเพื่อแลกกับศิลาวิญญาณ ข้ารู้วิธีดีๆอยู่ ความเสี่ยงค่อนข้างสูง แต่ผลกำไรนั้นคุ้มค่าแน่นอน เมื่อสำเร็จแล้ว เราแบ่งกันคนละครึ่ง เจ้าทำแบบนี้บ่อยไหม เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองเมื่อถึงเวลา ไปกันเถอะข้าเลี้ยงเอง ข้าจะพาเจ้าไปลิ้มลองของดี เรากำลังจะกินอะไรกัน วันเปล่ามาสินั่งตรงนี้ทำไมหรือโอพระเจ้าพวกเราเข้าสำนักเซียนมาแล้วจะไปยึดติดกับพอดีทำไมมาเริ่มต้นกันไหมเถอะนั่งลงนั่นสินะครั้งนี้พวกเรามีสิทธิ์ภายในแค่3 คนคงเป็นโชคชะตาจากนี้ไปเราควรดูแลกันและกันได้งั้นไปพร้อมกันเจ้าข้าหมายถึงเจ้าจมูกอ้วนเจ้าไม่ได้สนิทกับบังนูหรอกหรือนั้นก็ไปหาเขาดูสิสิทธิ์ภายในสำนักกระบี่วิญญาณทุกคนตามมาที่ยอดเขามิสตีเพื่อบำเพ็ญเทียนนี่ก็ครึ่งวันแล้วทำไมเรายังไม่เห็นบังนูเลยอย่าบอกนะว่าเขาถูกส่งตัวกลับไปแล้วเป็นไปไม่ได้ท่านเจ้าสำนักกล่าวว่าให้สิทธิ์ที่หวังพักอยู่ที่นี่ได้ท่านเจ้าสำนักตกลงแต่นางไม่ได้บอกว่าเขาจะพักในสิทธิ์ภายในได้เขาก็เป็นแค่ตัวนำโชคบางทีตอนนี้เขาอาจกำลังถูกโชว์ตัวอยู่ในสำนักภายนอกสิทธิ์สายตรงนั้นหรือเจ้าแน่ใจหรือ เขาเพิ่งมาจากหอกระบี่สวรรค์ไม่มีทางผิดพลาด และเขายังเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสลำดับที่ นายชาจริงๆสิทธิ์พี่ทั้งหลายสิทธิ์สายตรงที่พวกเจ้าพูดถึงชื่อหวังลู่ใช่หรือไม่หวังลู่สิทธิ์สายตรง 5 ข้าไม่ทราบชื่อ แต่การที่ได้รับเลือกจากผู้อาวุโสลำดับที่ 5ให้เป็นศิษย์สายตรงพรสวรรค์และความเข้าใจของเขาต้องสูงส่งอย่างยิ่ง ใช่แล้วโดยเฉพาะการที่ถูกเลือกโดยผู้อาวุโสลำดับที่5มันแสดงให้เห็นว่าเขาโดดเด่นเพียงใดสำนักกระบี่วิญญาณของเราไม่ได้มีสิทธิ์สายตรงมานานกว่าทศวรรษแล้วและผู้อาวุโสลำดับที่5ก็ไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อนคนผู้นั้นต้องมีพรสวรรค์อย่างเหลือเชื่อแนวจึงยอมรับเขาหากทิ้งแต่ข้าจะมีโชว์แบบนั้นบ้างต้องเป็นเขาแน่ต้องเป็นสิทธิ์ที่หวังแน่นอนพอได้ยินแบบนี้แล้วมันจะเป็นหวังลู่ไปไม่ได้ท่านเจ้าสำนักกล่าวด้วยตัวเองว่าหวังลู่ไม่สามารถบำเพ็ญเทียนได้เลยเขาเป็นได้แค่มัสคอตเป็นเทียนเครื่องประดับสำนักกระบี่วิญญาณพยายามจะไล่เขาออกไปตั้งนานแล้วเป็นเขาเองที่ยืนกรานจะอยู่ต่อหน้าด้านจริงๆคนที่แม้แต่ที่นำสิทธิ์ภายนอกกันต้องแย่งชิงไม่มีทางที่จะเป็นสิทธิ์สายตรงได้เจ้าแค่กำลังอิจฉาเจ้าต้องอิจฉาเขาแน่ๆสิทธิ์พี่หวัง
ไร้สาระข้าเนียในจากเขาเอาละสิพี่น้องทั้งหลายไม่ต้องทิ้งทันสิพร่วมสำนักควรอยู่ร่วมกันอย่างพร้อมดอกเข้าใจหรือไม่เข้าใจแล้วใช่ผู้อาวุโสลำดับที่5มาถึงแล้วนางจะเลี้ยงอะไรพวกเรา นางตั้งใจมาที่นี่ เพื่อมาขอส่วนแบ่งอาหารที่โรงอาหารสิทธิ์ภายในชัด คารวะผู้อาวุโสลำดับที่5คารวะผู้อาวุโสลำดับที่5วันลูกสิทธิพี่หวังทันโตผู้อาวุโสลำดับที่5รับเป็นสิทธิ์สายทองจริงหรือน่ากระอ่วนใจจริงๆที่ต้องมาเจอคนดูจัก ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ปฏิบัติต่อข้าเหมือนสิทธิทั่วไปก็พอ ผู้อาวุโสลำดับที่5เข้าถึงนายจริงจริงอย่างที่ว่านางใช้ชีวิตสันโดษมุ่งเน้นไปที่การบำเพ็ญเพียรของนางโดยสิ้นเชิงนางไม่มีท่าทีถือตัวของผู้อาวุโสเลยแม้แต่น้อย ๆ มันเป็นฝีมือของพวกเขา ๆจังคือพวกเราล้วนเป็นสิทธิ์ร่วมสำนักกันความพร้อมดองนั้นล้ำค่าที่สุด ความสามัคคีคือสิ่งล้ำค่าจริงๆ สิทธิ์น้องจู เจ้าถึงได้ประมาทเลินเล่อขนาดนี้ การที่เจ้าบาดเจ็บเป็นเรื่องเล็ก แต่การทำให้มื้ออาหารของอาจารย์ข้าล่าช้า เป็นเรื่องใหญ่ วันลูกเจ้า อย่าไปก่อเรื่องหลัก ใช่ ข้าจะให้พวกเขาออกไปเดี๋ยวนี้ วันลูกเจ้า หวังจง ข้าไม่จำเป็นต้องเชิญเจ้าหรอกใช่ไหม สิทธิพี่หวังข้ารู้ว่าท่านกำลังปกป้องข้าแต่พวกเราเพิ่งมาถึงที่นี่อย่าเพิ่งไปหาเรื่องใส่ตัวเลยจะดีกว่า ถ้าเจ้าใจดีเกินไปคนอื่นก็จะขีดคอเจ้า ถ้าเจ้ายอมกลืนน้ำลายตัวเองครั้งนี้ ครั้งต่อไปก็จะตามมาอีกนับไม่ถ้วน แต่ว่า แต่ว่าอะไร เจ้าเริ่มบำเพ็ญเพียรแล้ว แต่ยังไร้กระดูกสันหลังขนาดนี้ เมื่อเจ้าออกไปท่องโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรในภายภาคหน้า วันนั้นแหละที่เจ้าจะทำลายชื่อเสียงของสำนักกระบี่วิญญาณ หวังลู่เขาพูดถูก โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรเป็นสถานที่ที่ผู้แข็งแกร่งกลืนกินผู้อ่อนแอ และการหลอกลวงคือเรื่องปกติ แม้แต่ในสำนักที่มีชื่อเสียง ก็ยังไม่ขาดแคลนพวกชั้นต่ำจงปฏิบัติต่อสหาย ด้วยความซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม แต่ต่อศัตรูของเจ้าต้องไม่แสดงความเมตตาแม้แต่น้อย มิฉะนั้นเจ้าจะนำพาตนเองและสหาย ไปสู่สถานการณ์ที่สิ้นหวัง นั่นสิ รู้จักแยกแยะบุญคุณความแค้นและลงมืออย่างเด็ดขาดไม่แปลกใจเลยที่สิทธิน้องหวังลู่ได้รับเลือกจากผู้อาวุโสลำดับที่5การกระทำเพียงเล็กน้อยกลับสร้างความจริงอลิกเซนเกี่ยวกับชีวิตไว้นี่หรือที่เขาเรียกว่าความเข้าใจของสิทธิสายตรง สมกับเป็นอาจารย์ของข้า เทคนิคการล้างสมองแบบนี้ กับกลุ่มศิษย์พวกนี้ มันคือการโจมตีข้ามิติชัด อย่าลืมเก็บของที่เหลือไปด้วย แล้วถ้าเขาเป็นสิทธิสายตรงแล้วอย่างไรกล้าที่จะในมายามฆ่าโตหน้าทางกำนันย้ำอะไรกันเล่ายิ่งยินส่งยิ่งตกลงมาเจ็ดไม่ใช่ทุกคนก็จะรู้ว่าหวังรู้สิทธิสายตรงผู้นี้ก็เป็นแค่ทายาทจอมปลอมใช่แล้วถ้าเขาเป็นสิทธิสายตรงแล้วอย่างไรท่านเจ้าสำนักกล่าวเองว่าในโลกแห่งการบำเพ็ญที่ทั้งหมดนี้ไม่มีวิชาใดที่เหมาะกับเขาเลยเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะไม่เป็นแค่ขยะรอรู้ดังนั้นการนึกว่าเขาก็เป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาวันลูกคอยดูให้ดีเถอะสักวันข้าจะหยิบเจ้าไว้ใต้ฝ่าเท้าให้ได้ ๆ นี่คือถ้ำบำเพ็ญเพียรของอาจารย์ยอดเขาไร้ลักษณ์ของเจ้า รับทราบ นับจากนี้ไปมันก็เป็นของเจ้าเช่นกัน ข้าคิดว่าข้าอยากไปยอดเขาเปียวเมี่ยวมากกว่า ยืนนิ่งๆ ในฐานะผู้บำเพ็ญเพียรที่มีคุณสมบัติ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการละทิ้งความปรารถนาและอารมณ์ทั้งปวง ไม่หวั่นไหวต่อปัจจัยภายนอก เพียงเท่านี้เจ้าจึงจะสามารถรวบรวมพลัง และอุทิศตนให้กับการบำเพ็ญเพียร ดังนั้น ยิ่งเงื่อนไขยากลำบากเพียงใด ก็ยิ่งเป็นการขัดเกลาจิตใจของตนเอง ฟังดูสมเหตุสมผลมาก แต่เจ้าแค่จนชัด แม้นกกระจอกจะตัวเล็ก แต่ก็มีอวัยวะครบถ้วน มันก็เป็นเพียงถ้ำที่พักอาศัย ตราบใดที่กันลมกันฝนได้ก็เพียงพอแล้ว ๆ แล้วโรงอาหารล่ะ เราไม่สามารถไปขอส่วนแบ่งอาหารที่ยอดเขาเปียวเมี่ยวทุกวันได้หรอกใช่ไหม เจ้าสามารถห่ออาหารไว้กินได้หลายวัน อีกอย่าง ยอดเขาไร้ลักษณ์แห่งนี้ แม้จะไม่มีแม้แต่เส้นผมสักเส้น แต่อย่างน้อยก็ยังมีกิ้งก่าและแมลงคลานไปมา นั่นเขาเรียกว่าการเอาตัวรอดในป่า แล้วสนามฝึกซ้อมล่ะ เราจะไม่มีสถานที่ฝึกซ้อมไม่ได้หรอกใช่ไหม ที่นี่มีแค่เราสองคน เจ้าจำเป็นต้องมีลานฝึกฝนจริงๆหรือ นั่นก็จริง อย่าเพิ่งท้อถอยไป แม้ว่าการบำเพ็ญเพียรด้วยรากรานว่างเปล่า จะเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่บ้าง แต่มันไม่มีอะไรที่ขัดขวางข้าหวังอู่ผู้นี้ได้ เจ้ามีวิธีแก้ปัญหาหรือ แน่นอน อาจารย์ของเจ้าถูกขนานนามว่าเป็นแก่นทองคำอันดับ1ใน9แคว้น ฟังดู
น่าประทับใจดีนะเช่นนั้นแล้วผู้อาวุโสท่านอื่นอยู่ในขอบเขตใดกัน นอกจากเจ้าสำนักที่เป็นผู้ทรงพลังระดับจิตก่อกำเนิดแล้ว ผู้อาวุโสท่านอื่นล้วนอยู่ในระดับจิตก่อกำเนิดทั้งสิ้น แก่นทองคำนั้นอยู่ต่ำกว่าจิตก่อกำเนิดเช่นนั้นท่านก็เป็นผู้อาวุโสที่อ่อนแอที่สุดน่ะสิท่านมีอะไรให้ต้องภาคภูมิใจกัน เจ้าช่างโง่เขลานัก แต่ก็ไม่เป็นไร คืนนี้อาจารย์จะสอนบทเรียนให้เจ้าเอง และทำให้เจ้าเข้าใจใหม่ ถึงเสน่ห์ของอาจารย์ พวกเรากำลังจะไปที่ไหนกัน ดื่มสุราวันนี้เพื่อความโศกเศร้าของวันนี้ และกังวลเรื่องความโศกเศร้าของวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ คืนนี้อาจารย์จะสอนบทเรียนให้เจ้าเอง และทำให้เจ้าเข้าใจใหม่ ถึงเสน่ห์ของอาจารย์ ใครจะอยากเข้าเรียนคลาสแบบนี้กันเล่าแม้ว่าร่างกายและจิตใจของข้าจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดีแต่คุณยายอายุ100 ปีคงไม่สามารถทนรับเรื่องนี้ได้หรอกจริงไหมเจ้ายังสัมผัสไม่พออีกหรือ สัมผัส นี่คือบททดสอบจากอาจารย์ของเจ้า บททดสอบงั้นหรือ เราอยู่กันแค่2 คนที่ยอดเขาไร่ลักษ์ข้าก็ต้องทดสอบ ความต้านทานต่อความงามของเจ้า เมื่อเผชิญหน้ากับโฉมงามอันดับ1แห่งโลกเซียนอย่างข้า เจ้ายังคงนิ่งเฉยได้ ข้าถึงจะยอมถือว่าเจ้าผ่าน เป็นเจ้าชัดๆที่มาหัวราน้ำแล้วเซทลาเข้ามาในห้องข้ารู้สึกอยู่เสมอว่าท่านอาจารย์ที่มาผู้นี้เชื่อถือไม่ได้เลยสักนิด เจ้าหนู ให้ข้าถามเจ้าหน่อย ความหมายของการบำเพ็ญเพียรคืออะไร เพื่อบรรลุและกลายเป็นเซียน ตลอดประวัติศาสตร์ มีผู้บำเพ็ญเพียรนับไม่ถ้วน แต่ในบรรดาผู้ที่บรรลุเซียนจริงๆ มีอยู่กี่คนกัน เช่นนั้นเพื่อมีชีวิตองค์ตะงั้นหรือ ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรปัจจุบัน เซียนอันดับ1เซียนแอนตากติก มีชีวิตอยู่มานานกว่า 3,800 ปี จุดประสงค์หลักของเขาคือการถูกนำมาจัดแสดง และให้ผู้อื่นศึกษา เจ้าคิดว่านั่นฟังดูสนุกไหม เช่นนั้นท่านอาจารย์ความหมายที่แท้จริงของการบำเพ็ญเพียรคืออะไรกันแน่ สิ่งที่ข้าอยากจะบอกคือ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียว แต่ไม่ว่าเป้าหมายของเจ้าคืออะไร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เจ้าต้องมี1เงื่อนไขพื้นฐาน สภาพอะไรกัน นั่นคือ ต้องแข็งแกร่ง ต้องหนักแน่น ต้องอดทน ท่านอาจารย์ข้ารู้ว่าท่านหิวแต่ข้ายังเด็กนักและกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้พูดออกมาเหล่านี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ไม่ใช่หรือ ข้ากำลังพูดถึงชีวิตและหลักฐานการบำเพ็ญเพียรของเจ้าที่ต้องแข็งแกร่ง ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร เมื่อเจ้าบรรลุถึงระดับ1เจ้าจะต้องเผชิญกับทันสวรรค์ซึ่งบางอย่างสามารถเผาผลาญผู้บำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นเท่าฐาน ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีทันมนุษย์ที่อยู่ทุกคนทุกแห่ง ซึ่งยากจะป้องกันยิ่งกว่า แม้จะมีการปกครองของสมาพันธ์หมื่นเซียน อัตราการก่ออาชญากรรมในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรก็ยังคงสูงอย่างดื้อรั้น ไม่ต้องพูดถึงสำนักมารแม้แต่ในบรรดาตระกูลที่มีชื่อเสียงก็ยังไม่ขาดแคลนผู้คนที่สกปรกและน่ารังเกียจดังนั้นพื้นฐานแรกของการบำเพ็ญเพียรคือเจ้าต้องมีชีวิตที่แกร่งพอไม่ว่าเคล็ดวิชาของเจ้าจะหวือหวาเพียงใดทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงเมฆหมอกที่ผ่านไปมีเพียงการรักษาชีวิตเอาไว้นั่นคือวิถีที่แท้จริง ฟังดูมีเหตุผล และเคล็ดวิชาไร้ลักษณ์ที่ข้าสร้างขึ้นคือสิ่งที่ยึดถือประเด็นนี้จนถึงขีดสุดมันมีค่าใช้จ่ายเพียง 30,000 ศิลาวิญญาณในการปลดล็อกว่าอย่างไรล่ะไม่ถือว่าคุ้มค่ามากหรือ ท่านช่วยจริงจังบ้างสักครั้งได้ไหม ราคา 300 หรือเจ้าจะแลกด้วยรองเท้าเหยียบเมคาของเจ้าก็ได้แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน อย่าได้แม้แต่จะคิดเฉียวอีกอย่างข้าจะไปหาศิลาวิญญาณมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ตกลงเดี๋ยวข้าจะหักออกจากเบี้ยเลี้ยงรายเดือนของเจ้าเองตกลงตามนี้ ท่านช่วยเลิกเป็นนักต้มตุ๋นได้ไหม2 ปีต่อมานี่มันเหลือเชื่อจริงๆข้าจะบอกอะไรให้นะสำนักมอบเงินอุดหนุนศิลาวิญญาณให้แก่ศิษย์สายตรงและทั้งหมดนั่นก็เข้ากระเป๋าหวังลูกไปหมดกระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์นั่นที่นางคุยโวไปทั่วสวรรค์นางยังไม่ได้สอนข้าเลยสักนิดอีกอย่างทุกๆวันนางยังบังคับให้ข้าแช่ในยาที่มีกลิ่นเหม็นเน่านั่นอีก ถึงแม่หวังอูจะดูแหวกแนวแต่โอสถที่นางให้เจ้าแช่ตัวทุกวัน คงจะเป็นรูปแบบหนึ่งของเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรที่ไม่เหมือนใคร ตอนแรกข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันจนกระทั่ง ยืนกรานที่จะวิ่งทางไกลและฝึกฝนทุกวันดูท่าแล้วคงสร้างกล้ามหน้าท้องได้จริงสักวันเมื่อข้าซัดเขาจนสลบข้าจะสัมผัสมันให้หนำใจเลยในฐานะเจ้าสำนักเจ้ากลับแอบดูสิทธิ์ของข้าอาบน้ำเนี่ยนะเจ้าไม่มีความละอายใจบ้างหรือไร้ยังอายเจ้าสำนักทำตัวเกินไปจริงๆอะไรนะนางถึงตับใส่ร้ายเจ้าสำนักเลยหรือ เป็นนางชัดๆที่คิดไม่ซื่อกับข้า
นั่นคือประเด็นสำคัญเข้าใจไหม ขอโทษทีข้าแค่สงสัยข้าพยายามวิ่งทางไกลและฝึกฝนทุกวันว่ากล้ามท้องที่ข้าสร้างขึ้นมา จะดูเป็นอย่างไรล้อเล่นนะข้าไม่ได้ว่างงานเหมือนหวังอูนี่นั่นจะหมายความว่า2 ปีที่ผ่านมานี้นางไม่ได้สอนอะไรเจ้าเลยหรือยังมีอะไรอีกเซียวไห่และหวนเป่าบรรลุถึงระดับหลอมรวมปราณขั้นที่ 5 แล้วจูฉินและคนหนึ่งยังถึงจุดสูงสุดของขั้นที่ 6 แล้วด้วยมีเพียงข้าที่ติดแงกอยู่ที่เดิมทำให้ข้ารู้สึกอับอายเกินกว่าจะไปที่ยอดเขาเปียวเมี่ยวเพื่อขอข้าวเขากินหากไม่ใช่เพราะท่านเจ๊เจ้าของร้านที่มักจะหาอะไรให้ข้ากินทุกวันข้าสงสัยเลยว่าข้าขงอดตายไปแล้ว ใครแล้วจะเป็นใครไปได้อีกล่ะมักจะลอบโจมตีและยิงมั่วซั่วข้าชินเสียแล้วล่ะเลิกทำตัวยากจนและน่าสมเพชได้แล้วต่อหน้าหลิงการแช่น้ำยาตลอด2 ปีที่ผ่านมานี้และการฝึกฝนการลอบโจมตีได้หล่อหลอมเจ้าใหม่มานานแล้วเจ้ายังเชื่อคำพูดตัวเองอยู่อีกหรือเลิกไร้สาระได้แล้วในเมื่อวางหลักฐานเรียบร้อยแล้ววันนี้ข้าจะสอนกระดูกระบี่ไร้ลักษณ์ให้เจ้าอย่างเป็นทางการจริงหรือจอมปลอมข้าได้ยินเรื่องนี้มาเป็นพันรอบแล้วและท่านไม่เคยสอนข้าจริงๆเลยสักครั้งอีก7 วันจะเป็นการทดสอบที่ยอดเขาชิงอวินทุกยอดเขาต่างส่งสิทธิ์เข้าร่วมยอดเขาไร้ลักษณ์ของข้าก็จำเป็นต้องส่งคนไปให้ครบจำนวนเช่นกัน2 ปีที่ผ่านมานี้มีบททดสอบมากมายท่านเคยจริงจังกับมันบ้างไหมก็ได้ในเมื่อเจ้าสำนักปากแล้วถ้าข้าไม่ปล่อยให้เจ้าออกไปยืดเส้นยืดสายบ้างเงินสนับสนุนในฐานะศิษย์สายตรงของเจ้าจะถูกยกเลิกท่านอาจารย์อยู่เบื้องบนโปรดรับการคารวะจากศิษย์ด้วยเจ้าเด็กนี่สามารถยืดหยุ่นได้ดีจริงๆใครๆต่างก็พูดว่าข้าหวังอูเป็นคนเกียจคร้านและละเลยหน้าที่ครั้งนี้เจ้าต้องสู้ให้เต็มที่เพื่อข้าและคว้าเกียรติยศกลับมาให้ยอดเขาไร้ลักษณ์ปัญหาใหญ่ที่สุดของการบำเพ็ญเพียรของรากปราณว่างเปล่าคือมันใกล้ชิดกับธรรมชาติมากเกินไปมันไม่ต้องการการบำเพ็ญเพียรโดยเจตนาพลังปราณจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเจ้าโดยอัตโนมัติแต่ในขณะเดียวกันพลังปราณก็จะรั่วไหลออกไปโดยอัตโนมัติเช่นกันเหมือนกับกรวยถูกต้องกระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์ของข้าทำหน้าที่เหมือนจุกอุดเพื่อปิดกั้นการรั่วไหลนี้และป้องกันไม่ให้พลังงานหลุดรอดออกไปดีข้าต้องฝึกอย่างไรโดนซ้อมท่านกำลังจริงจังอยู่ใช่ไหมข้าบอกไปแล้วไงมีเพียงผู้ที่มีชีวิตแกร่งพอเท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติพอที่จะพูดเรื่องการบำเพ็ญเพียรหากไม่ใช่เพราะการสะสมจากการแช่น้ำยาและการฝึกฝนหมัดเมื่อครู่นี้คงทำให้เจ้าตายหรือพิการไปแล้วนั่นก็จริงนางเอาจริงกับหมัดนั้นชัดๆแม้จะเจ็บแต่ดูเหมือนว่ามันยังห่างไกลจากระดับที่กระดูกจะหักได้อีกครั้งจำไว้กระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์เป็นเคล็ดวิชาหล่อหลอมร่างกายที่มีความต้านทานแข็งแกร่งอย่างยิ่งต่อการโจมตีทางกายภาพมันยังสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการโจมตีของเจ้าได้อย่างยืดหยุ่นตามวิธีการที่คู่ต่อสู้โจมตีเจ้าดังนั้นเหมือนกับเต่าที่ยืดหยุ่นได้ฉลาดมากสมกับที่เป็นศิษย์ของข้าหวังอูข้าเข้าใจแล้วไร้ลักษณ์คือรูปแบบสูงสุดในขณะที่ทำให้เจ้าสามารถรับการโจมตีได้ค้นหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้แล้วโต้กลับด้วยการโจมตีที่ถึงตายไม่ว่าเคล็ดวิชาจะแม่นยำเพียงใดมันย่อมมีจุดอ่อนและเมื่อจับคู่กับกระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์เคล็ดกระบี่ไร้ลักษณ์ที่ใช้สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไม่สิ้นสุดทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถป้องกันได้โปรดสั่งสอนข้าด้วยท่านอาจารย์กระบี่ไร้ลักษณ์ข้ามีเคล็ดกระบี่ไร้ลักษณ์อยู่หลายร้อยชุดที่นี่หนังสือไม่กี่เล่มนี้คือแก่นแท้คุณภาพสูงและราคาถูกอย่างแน่นอนเจ้าจะเลือกเล่มไหนข้าสามารถตัดตัวเลือกที่ผิดออกไปก่อนได้ไหมได้เลยเล่มนี้ประเภทความเพียรพยายามอันยิ่งใหญ่เล่มนี้ปัญญาอันยิ่งใหญ่จะเลือกเล่มไหนดีอะไรกันเนี่ยความเพียรพยายามอันยิ่งใหญ่นางคงไม่อยากให้ข้าเรียนรู้เป็นคนแรกในรอบ100 ปีหรอกใช่ไหมข้าเลือกปัญญาอันยิ่งใหญ่เจ้ามีสายตาที่เฉียบแหลมนะเจ้าเลือกเล่มที่ยอดเยี่ยมที่สุดและเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเคล็ดกระบี่ไร้ลักษณ์เอาล่ะในเมื่อมีทั้งเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรและเคล็ดกระบี่แล้วเจ้าก็แค่ต้องการคู่ซ้อมถ้าไม่มีใครซ้อมกับเจ้าจะฝึกฝนได้อย่างไรท่านอาจารย์ของเจ้านี่ทั้งฉลาดและน่ารักจริงๆเรื่องการต่อสู้และการทะเลาะวิวาทเป็นสิ่งที่ข้าไม่ถนัดเลยสักนิดดังนั้นข้าจึงต้องหาคนที่มีความสามารถสูงและมีนิสัยดุดันมาเป็นคู่ซ้อมให้เจ้ากำลังดูถูกใครอยู่พวกเจ้า2 คนท่านอาจารย์โปรดช่วยข้าด้วยข้ากระหายที่จะพัฒนาตัวเองมากใส่หัวไปอาหารที่ท่านทำตลอด2 ปีมานี้มันน่าขยะแขยงเหลือเกินข้าไม่รู้สึกว่าตัวเองได้รับความไม่เป็นธรรมเลยสักนิดแล้วท่านจะไม่ช่วยเรื่องเล็กน้อยแค่นี้หน่อยหรือเจ้าว่าใครทำอาหารห่วยเจ้าไปตายซะข้าจะกลับมาอย่าทำให้ข้าต้องทำแบบนี้กับเจ้าอีกสำนักกระบี่วิญญาณทำเกินไปแล้วเลยพวกเขาออกจากสิทธิ์ภายนอกแบบนั้นพวกเขาสัญญาว่าจะแนะนำพวกเราไปยังสำนักเช่นซานเท่าๆนี้แต่กลับทิ้งพวกเราไว้ที่โรงแรมแห่งนี้ให้ทำงานเป็นแรงงาน2 ปีแล้ว
และข้าก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยข้าจะเอาหน้าไปสู้ครอบครัวที่บ้านได้อย่างไรข้าตัดสินใจแล้วข้าจะก่อกบฏข้าจะสู้กลับถูกต้องไม่ว่ายายแก่คนนั้นจะลงโทษพวกเราอย่างไรวันนี้ข้าจะลาออกแน่นอนพี่น้องที่ดีต้องร่วมสุขและร่วมทุกข์ข้าด้วยถ้านางไม่ยอมให้พวกเราไปข้าจะสู้กับนางจนตัวตาย พวกเจ้าส่งเสียงเจียวเจ้าอะไรกัน ใครจะเป็นคนบอกนางดูมันน่าจะอารมณ์ไม่ค่อยดีบางทีพวกเราควรทำวันอื่นดีไหมวันอื่นอะไรกันพวกเราจะทำอยู่นี่แหละ ท่านอาจารย์ข้ายังพูดไม่จบเลยนะ ท่านจะรีบเดินไปไหน สิทธิพี่หวังลูก ท่านอาจารย์แม้ว่าท่านจะไม่มีคู่ครองแต่ท่านก็ยังดูเหมือนคนอายุแค่40หรือ50ปีเท่านั้นหากท่านลดน้ำหนักลงสักหน่อยท่านก็ยังคงอันตรายไม่เบาต่อพวกยายแก่ตาบอดพวกนั้นยังคงอันตรายไม่เบา สมกับเป็นสิทธิพี่หวังลูกจริงๆวิธีปลอบใจคนของท่านช่างสดชื่นเหลือเกิน หวังลู่ รุนแรงขนาดนั้นเลยหรือนั่นไม่ใช่กับระบอนั่นมันกับประหารชัด เจ้าพูดเรื่องอะไรกัน ๆเขาต้องการจะลาออกถ้าไม่ข้าไม่กล้าหรอก ข้าไม่มีแรงแม้แต่จะไปตีใครแล้ว บอกนางไปว่าข้าเป็นลูกสาวนอกสมรสของเจ้าสำนักหวังลู่ไม่ได้โกหกข้าจริงๆด้วยหลังจากถูกซ้อมอย่างทารุณมาทั้งวันข้ากลับฟื้นตัวได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงไม่เพียงแต่ไม่เจ็บแต่ข้ากลับรู้สึกโล่งสบายอย่างบอกไม่ถูกเมื่อรวมกับโอสถเสริมกระดูกไร้ลักที่นางให้มาข้าสัมผัสได้ชัดเจนว่าร่างกายทั้งหมดของข้าแข็งแกร่งขึ้นพลังวิญญาณในร่างกายก็กำลังรวมตัวกันอย่างรวดเร็วสิ่งเดียวที่ข้ากังวลคือข้าจะลงเอยด้วยการกลายเป็นพวกชอบความเจ็บปวดหรือเปล่านะช่างเถอะเหลือเวลาอีกเพียง7 วันก็จะถึงวันทดสอบแล้วการบำเพ็ญเพียรเป็นเรื่องเร่งด่วนหวังลู่จะต้องจงใจยั่วยุข้าในระหว่างวันข้าซัดเขาไปแรงมากข้าใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ท่านอาจารย์ท่านลากข้าลงมาจากเขาเพียงเพื่อจะให้ข้าดูสิ่งนี้หรือข้าตัวใหญ่กว่าเจ้าโดยไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำซาลาเปาไส้น้ำซุป หวังลู่ ท่านอาจารย์ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันพรุ่งนี้ The film was translated สิทธิพี่หาย and ครึ่งปีแล้ว narrated ข้าไม่คิดเลยว่า by การบำเพ็ญ N เพียร Media ของท่านจะถล่มผ่านไปถึงขั้นที่5ของการลองพร้อมพรานแผ่นเก่งยิ่งกว่าสิทธิภายในหลายคนเสียอีกเรื่องเล็กน้อยไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงข้าได้ยินมาว่าสิทธิพี่หวังก็เข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้ด้วยเขาไม่ได้มาพร้อมกับเจ้าหรือสิทธิพี่หวังเป็นสิทธิสายตรงดังนั้นเขาจึงไม่ถูกผูกมัดด้วยกฎของสำนักเขาไม่จำเป็นต้องไปร่วมทัวร์ที่ยอดเขาเปียวเมียวเพื่อบำเพ็ญเพียรเมื่อคิดดูแล้วก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ข้าเห็นเขาครั้งล่าสุดข้าสงสัยว่าการบำเพ็ญเพียรของเขาเป็นอย่างไรบ้างอีกอย่างสองคนนี้เป็นใครกัน เยวซินเหยา เยวินหาวสิทธิ์ภายนอกแห่งสำนักกระบี่วิญญาณ ข้าคือ หวนอินสิทธิ์ภายนอกแห่งสำนักกระบี่วิญญาณ ข้าชื่อเวิร์ดอิน หากนับดูแล้ว เราเข้าสำนักในปีเดียวกัน เพียงแต่ว่าเหมือนกับสิทธิ์พี่ไห่พวกเราถูกจัดให้อยู่สิทธิ์ภายนอกสำหรับการทดสอบครั้งนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยสิทธิ์พี่เหวินเป่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ไม่มีอะไรหรอกสิทธิภายนอกก็เข้าร่วมการทดสอบบนยอดเขาด้วยหรือเจ้าเป็นความกล้าที่น่าชื่นชมจริงๆจูชินข้าจะไม่ยอมให้เจ้าพูดแบบนั้นสิทธิน้องหญิงทั้งสองเขากำลังร้อนรนเจ้าวันนายกำลังร้อนรนอะไรนะเจ้าพยายามจะทำตัวเป็นฮีโร่หรือวันเปล่าการทดสอบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอย่าวิ่งทางไปทั่วเหมือนคราวที่แล้วที่ถูกสัตว์มาเลยล่ะเจ้าน านมากแล้ว แต่พวกเจ้า2 คนยังคงปากขอร้ายเช่นเคย เจ้าคนแซ่หวังนั้นข้านึกว่าเจ้าจะไม่กล้าโผล่หัวมาสิอีกสิทธิพี่หวัง สิทธิ์พี่หวังลู่ ข้านึกว่าเจ้าจะไม่กล้าโผล่หัวมาสิอีก
เสียงดนตรีนั้นมาจากไหน นั่นมันกระต่ายหำๆสัตว์วิญญาณระดับต่ำมันไม่มีความสามารถในการโจมตีใดๆมันสามารถสร้างเสียงดนตรีได้หลากหลายประโยชน์เพียงอย่างเดียวของมันคือการเป็นสัตว์เลี้ยงดูสิสิทธิ์ภายนอก2 คนนั้นรู้ดีกว่าพวกเจ้าทุกคนรวมกันเสียอีกพวกเจ้า2 คน2 ปีในสำนักในเอาแต่รอไปวัน ยังดีกว่าตัวนำโชคที่แม้แต่จะบำเพ็ญเพียรยังทำไม่ได้นั่นสิ ๆใครบอกเจ้าว่าข้าบำเพ็ญเพียรไม่ได้ รูปนาของราดบรอนเจ้าพบวิธีแก้ไขแล้วหรือยัง ถูกต้อง ระดับการบำเพ็ญเพียรปัจจุบันของข้าคือล้อมรวมกายระดับ 2เจ้าวังไงนะ The เจ้า film ยัง was อยู่ที่คาลอมกาย translated เจ้า and ชาวนาประทับใจจ narrated ริง by ๆ2 ปีที่บำเพ็ญ Amnesia. เพียรมาเจ้าไม่มีความคืบหน้าเลย เจ้ามันเหลือเชื่อจริง แล้วถ้าข้าอยู่ในระดับล้อมรวมกายแล้วจะเป็นไรไป ๆ สวัสดีทุกคนข้าคือหัวหน้าทีมของพวกเจ้าสำหรับการเดินทางครั้งนี้เย่หยุนนี่คือสิทธิ์น้องยิงหัวเองนางมาที่นี่เพื่อช่วยข้า เยหยุนเจ้าผู้นำหัวโบราณนั่นทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น อย่างที่ทุกคนทราบกันในบรรดา2 ยอดเขาหลักของสำนักเรายอดเขาซิ่งหยุนมีพื้นที่กว้างขวางที่สุดส่วนใหญ่ใช้สำหรับเพ่อปลูกสมุนไพรวิญญาณและเลี้ยงสัตว์วิญญาณและยังเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับศิษย์ในการฝึกฝนสถานที่ที่เราจะไปฝึกฝนกันในภายหลังคือแผนที่ค่ายกลต้องห้ามพื้นที่เลกกที่ถูกแยกออกด้วยค่ายกลป้องกันเรียกอีกอย่างว่าซิงหยุนน้อย อย่าถือสาที่ข้าพูดจะยืดยาวเลยในชิงยุนน้อยแม้ว่าจะมีอาคมป้องกันเพื่อความปลอดภัยอยู่มากมายอย่างไรก็ตามทุกๆ2-3 ปีประตูแห่งความบาดเจ็บจะปรากฏขึ้นการฝึกฝนไม่ใช่เรื่องหมอเล่นทุกคนต้องอยู่เพลย์ข้าและสิทธิ์น้องหญิงหัวอินเอาไว้เข้าใจหรือไม่เข้าใจแล้ว ใช่ ดังนั้นนี่คือแผนที่ค่ายกลต้องห้ามสมบัติวิญญาณ เจ้าเด็ดบ้านนอกผมเคยเข้าร่วมการฝึกฝนครั้งแรกแถมยังไม่รู้จักแม้กระทั่งแผนที่ค่ายคนต้องห้ามสิทธิ์พี่โจอย่าให้เขาเป็นสิทธิ์สายตรงให้เกียรติเขาหน่อยเถอะกดเดิมเหมือนทุกครั้งเรียงลำดับตามระดับการบำเพ็ญเพียรเข้าสู่ประตูมิตรไปตามลำดับพวกเจ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรืออย่างไรหรือว่าที่ไหนผู้ที่มีระดับการบำเพ็ญเพียรสูงกว่าต้องไปก่อน ในฐานะที่เป็นเพียงสิทธิ์สายตรงเพียงคนเดียวในทีมเพื่อความปลอดภัยของทุกคน หน้าที่ในการนำทางย่อมตกเป็นของข้ารอข้าด้วย เจ้าสิทธิพี่ชายสิทธิพี่หญิงพวกท่านจะปล่อยให้เขาทำแบบนั้นจริงๆหรือเขาเป็นสิทธิสายตรงนะทั้งสิทธิน้องยิงหัวเองและข้าต่างก็ต้องเรียกเขาว่าสิทธิพี่ข้าเองก็ลำบากใจเหมือนกัน เวลาไม่คอยท่าทุกคนตามมาให้เร็วที่สุด ไม่มีข้อขัดข้องการฝึกฝนเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น พื้นที่ของชิงหยุนน้อยสิทธิพี่หวังเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ข้าเพิ่งเข้ามาที่นี่ข้ารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีข้ารู้สึกว่าการฝึกฝนครั้งนี้คงจะไม่ราบรื่นนัก เจ้าต้องระวังพวกคุณจะแคบเอาไว้ให้ดีการฝึกฝนครั้งนี้จะกินเวลาหลายวันกำหนดการถูกวางไว้ภายใน3 วันเดินทางจากที่นี่ไปยังหุบเขามังกรเขียวแล้วถึงกลับจาสบัวสิทธิพี่ระหว่างทางพวกเราสามารถเก็บสมุนไพรวิญญาณบางอย่างได้หรือไม่หากทักษะการเก็บเกี่ยวของเจ้าเพียงพอและเจ้าจะไม่ทำให้มันสูญเปล่าเช่นนั้นย่อมได้แน่นอนอย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งเงื่อนไขอะไร เวลาจากที่นี่ไปถึงหุบเขามังกรเขียวด้วยความเร็วของเราคงโชคดีถ้าไปถึงภายใน3 วันเราจะมีเวลาว่างที่ไหนไปเก็บสมุนไพรเพื่อความปลอดภัยครั้งนี้พวกเราควรจะกระทำการเป็นตนไม่ควรจะมีโอกาสที่จะไปเก็บเกี่ยวทิ้งลำพังทำผู้ฉลาดเจ้ารู้ได้อย่างไรพวกเขาพูดถูกและอีกอย่างนี่คือกรณีที่เราไม่พบเจอสัตว์วิญญาณหรืออสูรร้ายหากเจ้าพบเจออันตรายเจ้าต้องกระทำการตามความสามารถของตนปฏิบัติตามคำสั่งความปลอดภัยต้องมาก่อนเข้าใจหรือไม่เข้าใจแล้วเขาแค่เดาถูกไม่ใช่หรือไงมีอะไรให้น่าภาคภูมิใจกันไปทำการบ้านของเจ้าซะใช้สมองให้มากกว่านี้หน่อย สิทธิ์น้องเยเว่ระดับการบำเพ็ญเพียรของข้าอย่างที่เจ้าทราบจะต้องถ่วงกลุ่มหลักอย่างแน่นอนดังนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะใช้กลยุทธ์นกโง่บินก่อนไม่ใช่การกระทำทิ้งลำพังมันอันตรายเกินไปสิทธิ์น้องเยหยุนเจ้าควรจะเดาได้แล้วพลังอันน้อยนิดของข้าถูกพามาเพื่อแค่ให้ครบจำนวนเท่านั้นสำนักไม่สนใจท่านอาจารย์ไม่รักข้าก็เป็นเพียงใบหญ้าไม่มีใครสนว่าข้าจะอยู่หรือตายสิทธิพี่ท่านไม่จำเป็นต้องทำตัวขนาดนั้นถูกต้องแล้วสิทธิ์พี่สิทธิ์น้องหากการเสียสละของข้าสามารถเตือนภัยให้ทุกคนได้และป้องกันไม่ให้มีคนบาดเจ็บเพิ่มเช่นนั้นข้าก็ตายอย่างคุ้มค่าแล้ว
ข้าตัดสินใจแล้วไม่ต้องห่วงข้าพวกเจ้าทุกคนต่างแบกรับอนาคตของสำนักกระบี่วิญญาณไว้บนบ่าพวกเจ้าต้องมีชีวิตรอดกลับมาให้ได้มันบำเพ็ญเพียรต่อไปท่านอาจารย์ของข้ามักจะพูดเสมอว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เจ้าก็สามารถไปได้ไกลกว่านี้หากมีโอกาสข้าจะไปพบพวกเจ้าที่หุบเขามังกรเขียว สิทธิพี่หวัง ดูแลตัวเองด้วย รักษาตัวด้วย พวกเจ้ากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ข้ามีลางสังหรณ์เมื่อครู่นี้ว่าการทดสอบครั้งนี้จะเต็มไปด้วยอันตรายอะไรนะมีหน้าหลักเขาถึงมุ่งหน้าไปก่อนเพื่อสำรวจเส้นทางให้พวกเรา สิทธิพี่หวังลู่ช่างยิ่งใหญ่นัก คุณได้ทำอันสูงส่งเช่นนี้ เขาคู่ควรกับตำแหน่งสิทธิ์สายตรงจริงๆข้าจะจดจำเรื่องนี้ไว้ตลอดไป และจะยึดถือสิทธิพี่หวังลู่เป็นแบบอย่างในการบำเพ็ญเพียรแต่ว่าเราควรจะไปทางนี้ไม่ใช่หรือ สิทธิพี่หวังลู่ท่านกำลังวิ่งไปผิดทางแล้ว สลัดพวกนั้นทิ้งแล้วหลังจากวิ่งทางไกลมา2 ปีแม้จะไปในทิศทางตรงกันข้ามข้าก็ยังสามารถไปถึงหุบเขามังกรเขียวภายใน1 วันเพื่อไปสมทบอีกอย่างข้ามีรองเท้าก้าวย่างเมฆาที่สามารถเดินทางได้วันละ1,000 ลี้2 วันแน่นอนว่าข้าต้องหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาประลองด้วยและพยายามเพื่อทะลวงระดับในกระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์ของข้าไปสู่ระดับที่ อะไรนะ เขาเพิ่งเริ่มฝึกฝนได้เพียง7 วันแล้วเขาก็ถึงระดับ8แล้วหรือ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดแย่ของเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าข้าใช้เวลา ตลอด7 วันที่ผ่านมาอย่างไร เจ้าเหนื่อยหน่อยนะหลิงเอ๋อเดี๋ยวข้าจะหาของวิเศษมาให้เจ้าเป็นการชดเชย แต่เจ้าคิดอะไรอยู่ ถึงได้ปล่อยให้หวังลู่เข้าร่วมการทดสอบนี้ และอย่ามาพูดไร้สาระเรื่องการมุ่งสู่เกียรติยศกับข้า มันเป็นเรื่องยาวข้าต้องกลับไปที่หอวิญญาณกระบี่สวนก่อน เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับหอวิถีกระบี่สวรรค์ไปก่อนนี่ไว้อีกแล้วหรือ 8พยัคฆ์อะคิโลหิตสัตว์วิญญาณระดับ 2นี่คือพลังที่แท้จริงของสัตว์อสูรระดับ 2หรือก็ไม่ได้พิเศษอะไรรู้สึกเหมือนโดนจักรจี้เบาๆเจ้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้อย่างไรพยัคฆ์ขาวเจ้าทำงานหนักมามากแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าไปซะสมกับเป็นสิทธิ์ใหม่จริงๆแม้แต่จูชินที่อยู่จุดสูงสุดของระดับ6ยังไม่สามารถรับมือกับการวิ่งที่ยาวนานเช่นนี้ได้ จุดประสงค์ของการทดสอบ คือการก้าวข้ามขีดจำกัดทางร่างกาย และกระตุ้นศักยภาพให้มากขึ้นไม่ใช่หรือการเดินทางโดยไม่หยุดพักมา2 วัน เริ่มส่งผลแล้ว เขาไม่ใช่แค่สิทธิ์ภายนอกหรอกหรือเขายังคงยืนหยัดอยู่ได้อย่างไรอย่าแล้วมันคือสัตว์อสูรระดับ2พยัคฆ์พลังโลหิตทุกคนเตรียมตัวการปลดปล่อยพลังวิญญาณของเจ้าเร็วขึ้นไปจะมีแต่ดึงดูดความสนใจของศัตรูที่แข็งแกร่งเท่านั้นท้ายที่สุดพวกเขาก็ยังขาดประสบการณ์การต่อสู้จริงแพรเมคากำลังสั่นไหวแต่ดูเหมือนจะไม่รุนแรงนัก สิทธิ์น้องหญิงทั้งสองมาอยู่ข้างหลังข้า พวกเจ้าทุกคนอยู่ที่นี่หรือ สิทธิพี่หวังสิทธิพี่หวังลูกทำไมถึงเป็นเจ้า ทำไมท่านถึงเร็วกว่าพวกเราได้ นกที่ตื่นเช้าย่อมจับหนอนได้ก่อนใช่ไหมล่ะนี่คือผลไม้ป่าที่ข้าเพิ่งเก็บมาพวกเจ้าทุกคนหยิบไปคนละหน่อยสินี่ทั้งหมดนี้หวังลูกอย่าเปลี่ยนเรื่องนะเจ้าวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามชัดๆเจ้าจะมาอยู่ข้างหน้าพวกเราได้อย่างไรจริงด้วยพวกเราเดินทางโดยไม่หยุดทักมา2 วันเต็มกว่าจะมาถึงที่นี่เจ้าจะเร็วกว่าพวกเราได้อย่างไรเจ้าต้องคงแน่แน่นอนมีปัญหาอะไรหรือเปล่านั่นไงดูตรงนั้นเร็วเขายอมรับแล้ว แล้วยังไงต่อ
เขาจะเปิดเผยขนาดนี้เลยหรือ พวกเจ้าลืมกันไปแล้วหรือข้ามีสมบัติวิญญาณรองเท้าก้าวย่างเมฆาตอนนั้นพวกเจ้าทุกคนต่างอิจฉาเป็นเวลานานมาก ใครจะเจ้ากันเขาเป็นสิทธิ์สายตรงใครจะมีสิทธิ์ไปตั้งคำถามกับเขาเอาล่ะสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือต้องทำอย่างไรเพื่อป้องกันตัวจากพยัคฆ์อะคิโลหิต สิทธิพี่เยวอพูดถูก พยัคฆ์อัคคีโลหิตเป็นศาสตร์วิญญาณระดับ 2 แม้สิทธิพี่เยวอและข้าจะพอรับมือได้ ด้วยการร่วมมือกัน แต่ถ้ามีศาสตร์วิญญาณโผล่มาอีก2 หรือ 3 ตัว พวกเราคงตกอยู่ในอันตราย ไม่ต้องห่วงพยัคฆ์เพลิงโลหิตตัวนั้นได้ถูกข้าล่อไปที่อื่นแล้วรองเท้าก้าวย่างเมฆา มีน่าล่ะความเร็วของรองเท้าเขามีค่านี้ยิ่งเร็วกว่าการหอบหลุนด้วยกระบี่เสียอีกการสลัดพยัคฆ์อะคิโลหิตให้หลุดเป็นเรื่องง่ายดายยิ่งนะ ไม่แปลกใจเลยที่การเดินทางของเราราบรื่นนัก ที่แท้ก็เป็นสิทธิพี่หวังลู่ที่อยู่ข้างหน้าพวกเรา คอยกำจัดสิ่งกีดขวางให้เรา อย่าเอาแต่ยืนเฉยๆมาทานผลไม้สิ ข้าขอสักครู่สิหากแท็กกันต่อสู้ก็อย่าแท้สักสีเจ้าไม่มีความละอายใจเลยหรือสิทธิพี่โจหากเจ้าหิวถึงเพียงนั้นก็แค่หยิบผลไม้มากินสิอย่าเลยเจ้า มีพอสำหรับทุกคนอย่าเอาแต่ยืนเฉย ในเมื่อท่านเชิญชวนพวกเราอย่างขยันขยอเช่นนี้นั้นพวกเราก็คงต้อง ๆถูกต้องมีพอสำหรับทุกคนรีบมาเก็บผลไม้ไปเร็วเข้าหวานจังฉ่ำน้ำมาก ผลไม้ป่าพวกนี้เจ้าเอามาจากไหนกันเราไม่น่าเชื่อใจหวังลู่เลยข้าแยกตัวออกมาจากทุ่งโดยเจตนาทำใจงั้นหรือถูกต้องแล้วหวังลู่น่าเห็นได้ชัดว่าเป็นเพียงผู้บำเพ็ญที่ระดับขยักที่มีเพียงรักการตอบแต่งกายแต่เขากลับพยายามอวดเบ่งอยู่ตลอดเวลาในเมื่อเขาอยากเล่นบทวีรบุรุษนะข้าก็จะปล่อยให้เขาได้มีช่วงเวลาของเขาไปผลไม้ป่าพวกนี้ทั้งหมดเจ้าเป็นคนเก็บมาระหว่างการทดสอบหรือ แน่นอนข้าเบื่อและในเมื่อไม่มีอะไรทำดีกว่านี้และข้าก็ไม่กล้าไปยั่วยุสัตว์วิญญาณตัวไหนข้าเลยคิดว่าเก็บผลไม้ข้าเวลาดีกว่า ท่านถ่อมตัวเกินไปแล้วสิทธิพี่ ที่สามารถระบุได้อย่างแม่นยำผลไม้ป่ามีตั้งหลายชนิด ระดับสมุนไพรศาสตร์ของเจ้า คงจะสูงมากเลยสินะ ข้า ซิดนอวันอินระดับสมุนไพรของเจ้าอยู่ที่ขั้นไหน ระดับของข้าคือ ผู้เริ่มต้นขั้นสูง แล้วเจ้าล่ะ ข้าก็พอกับเวิร์ดนี่นั่นแหละ สมุนไพรศาสตร์ระดับกลางขั้นต้น แล้วเจ้าล่ะสิพี่ไฮสมุนไพรขั้นสูงระดับเอพัสเจ้าเพิ่งเข้าสำนักมาได้เพียง2 ปีแต่กลับเชี่ยวชาญวิชาหนึ่งจนที่ระดับขั้นสูงแล้วหรือน่าประทับใจจริง น่าอายที่จะพูด แต่ข้าเข้าสำนักมาก่อนคนอื่นไม่กี่ปี และจนถึงทุกวันนี้ข้ายังไม่บรรลุระดับสูงในวิชาใดเลย สิทธิพี่หวังลู่แล้วท่านล่ะ ระดับมืออาชีพ ระดับมืออาชีพนั้นหรือ ๆสิทธิพี่สมกับที่เป็นสิทธิสายตรงจริงๆเพียงแค่2 ปีเจ้าก็บรรลุถึงระดับมืออาชีพในวิชาหนึ่งแล้ว สิทธิพี่ท่านคงรักในวิชาสมุนไพรศาสตร์มากจริง ๆ ถึงได้ศึกษาอย่างขยันขันแข็งขนาดนี้ ไม่เชิงหรอกเพียงแต่2 ปีที่ผ่านมานี้มันน่าเบื่อมากข้าไม่มีอะไรทำดังนั้นนอกจากอาบน้ำและวิ่งทางไกลแล้วข้าเลยคิดว่าจะฟาร์มแต้มสำนักข้าไม่คิดเลยว่าโดยบังเอิญข้าจะฟาร์มทุกวิชาจนถึงระดับมืออาชีพ ทุกวิชาเลยหรือ ทุกวิชาเลยหรือ ระดับมืออาชีพ ระดับมืออาชีพ สวรรค์ช่วยข้านึกว่าสิทธิพี่ไห่จะน่าประทับใจพอแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่าสิทธิพี่หวังลู่จะยิ่งกว่านั้น ในสายตาข้าสิทธิพี่หวันเป็นอัจฉริยะปีศาจชัด ไม่เลยสักนิดข้าเพียงแค่ต้องการเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างเงียบ ๆคุณชายช่วยข้าด้วยอย่าแล้วพวกเขาตกอยู่ในอันตรายหวังจงพยายามที่จะตีตัวออกห่างจากเจ้ามาตลอดดูจากเสียงกรีดร้องนั้นต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ ๆไปกันเถอะไปดูกัน ๆระหว่างการทดสอบเข้าสำนักโรลเพลย์ข้ากับทุกแรดบอมเย่กำจัดทิ้งแล้วเมื่อครูข้าสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างละเอียดนี่คือแรดบอมเย่แน่นอนเจ้าคงไม่ได้คิดจะล้อมันออกมาหรอกนะข้ารู้จักหวังนู่ดีเขาไม่มีทางปล่อยให้โอกาสใดที่จะได้อวดเบ่งลุดมือไปแน่อดทนไว้ทุ่มสุดตัวเลย สัตว์วิญญาณระดับ1แบรดวังเก้ ดูขนาดของเขานั่นสิ อย่างน้อยก็ระดับ 3 ช่วยพวกเขาเร็วเข้า เดี๋ยวก่อนสัตว์อสูรระดับ2ขั้น3มีพลังเทียบเท่ากับการบำเพ็ญเพียรระดับผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมกลางขั้น6หากข้าจำไม่ผิดจูชินอยู่ในระดับสูงสุดของขั้น6พอดีใช่หรือไม่ สิทธิพี่ท่านกำลังจะบอกว่า จุดประสงค์หลักของการทดสอบสิทธิ์ใหม่
คือการกระตุ้นศักยภาพภายในร่างกาย เพื่อบรรลุการทะลวงระดับสัตว์วิญญาณตัวนี้ ถูกสร้างมาเพื่อสิทธิ์น้องจูฉินโดยเฉพาะเป็นโอกาสทองที่หาได้ยากยิ่ง แต่ว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย พวกเราอยู่ตรงนี้ทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัย จงดูและเรียนรู้ให้ดีแรดหวังเย่นี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ของสิทธิ์น้องจูฉินห้ามใครแย่งเหยื่อของเขาเด็ดขาดเข้าใจหรือไม่ ใช่ ได้เลย สิทธิ์น้องจู ยินดีด้วย โอกาสที่สวรรค์ประทานมานี้ เจ้าต้องคว้ามันไว้ให้ดี ไม่ต้องกังวลไม่มีใคร แย่งเหยื่อของเจ้าหรอก หวันลู่เจ้าทำอะไรสักอย่างสิเร็วเข้าปกติแล้วหวังลู่ไม่ชอบวดบิงรอบหรือเหตุใดถึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ หวังจง เจ้าเพิ่งจะอยู่แค่ระดับหลอมรวมปราณขั้น 3เท่านั้น อย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งในเรื่องที่ไม่ใช่ของเจ้า เดี๋ยวจะโดนลูกหลงเอาได้ สิทธิพี่อย่าหยุนไม่ต้องห่วงในเมื่อสิทธิน้องหัวเองและข้าอยู่ที่นี่สิทธิน้องชูชินจะไม่ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตแน่นอน หากมีตัวแปรอื่นใดสิทธิพี่หวังลู่จะลงมือเอง มาทางนี้ แล้วปล่อยให้สิทธิน้องจูชินเน้นไปที่การต่อสู้ พวกเราควรทำอย่างไรดี ระวังตัวด้วยสิทธิ์พี่จู มันมาอีกแล้ว ปฏิกิริยาตอบสนองของเขาช้าเกินไป และความอึดก็ยังไม่เพียงพอ คุณชายในเรือนกระจกผู้นี้จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนอีกมากจริง ๆ แรดหวังเย่ตัวนี้มีพลังป้องกันที่เหลือเชื่อผิวหนังดุจทองแดงกระดุดเหล็กกล้าสิทธิ์น้องจูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะโจมตีตรงไหน ดูเหมือนเขาจะไม่ใช่สิทธิ์ที่ขยันหมั่นเพียรเท่าไหร่ หวันลู่ถ้าเจ้าไม่คิดจะช่วยก็ไม่เป็นไรแต่เลือกผู้จับประชดประชันเสียที่สิทธิน้องชูชินสิทธิพี่เพียงแค่พยายามจะช่วยเจ้าเท่านั้นหากเจ้าไม่สรุปประสบการณ์ฐานการต่อสู้จริงแล้วเจ้าจะเข้าใจความสำคัญของทฤษฎีได้อย่างไร การต่อสู้คือมาตรฐานที่ดีที่สุดสำหรับการทดสอบความแข็งแกร่ง อย่าได้วอกแวกตั้งสมาธิกับการต่อสู้ สรุปสั้นๆ ถ้าเจ้ามันไร้ความสามารถก็ต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ สิทธิ์พี่จูเลิกเก็บมันขึ้นมาได้แล้ว The film was translated and narrated by M Media. ข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าเก็บมันขึ้นมา สิทธิพี่หวังข้าขอยอมแพ้ไม่ได้หรือ แค่แรดหวังเย่ตัวเดียว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้า ไม่ได้ เจ้าอยู่ในคันลองถ่าย วันนี้ข้าจะให้พวกเจ้าได้ประจักษ์พลังของวิชากระบี่ไร้ลักษณ์หวังอู่ช่างที่เหนียวจริงๆ นางแค่หักกิ่งไผ่และใช้สิ่งนั้นเป็นอาวุธ หากนางใช้กระบี่จริงๆ การต่อสู้คงจบไปนานแล้ว สิทธิพี่อยู่ในคันลองถ่ายจริง ๆ หรือ ความแข็งแกร่งและความคล่องตัวของเขาเหนือกว่าพวกเรามากนัก นี่คือพลังของสิทธิ์แก่นแท้หรือ สิทธิ์น้องเยเว่ข้าสามารถฆ่าสัตว์วิญญาณในชิงอวินน้อยได้หรือไม่ มีกฎข้อห้ามอะไรหรือไม่ ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าข้าจะฆ่าพวกมันเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม เจ้าพูดจาใหญ่นั่นมันแรดหวังเย่สิทธิพี่หวังระวังตัวด้วยอย่าแล้วป้องกันตัวเร็ว แม้จะอยู่ไกลขนาดนี้ พวกเราก็ไม่กล้าประมาท เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรดหวังเย่ขนาดนี้ สิทธิพี่หวังลู่อยู่เพียงขั้นที่ 2ของการหลอมกาย แต่เขากลับเข้าใกล้ตัวมันได้ขนาดนั้น ไม่ใช่สิทธิพี่ดูเหมือนจะไม่ตอบสนองอะไรเลยข้าคิดว่าเขาคงเสียสติและขวัญกระเจิงไปหมดแล้วเขาถูกตะลึงไปเลยใช่ไหมล่ะ การลอบโจมตีครั้งนี้ช่วยให้ข้าทะลวงระดับได้จริงๆ กระดูกกระบี่8ทิศข้ารู้สึกว่าพละกำลังทางกายได้ก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง The แล้ว film was translated นี่คือกระบวนท่าไม้ตายของเจ้าหรือ and narrated by M Media. ข้าไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ข้ามีเมตตาไว้ชีวิตเจ้าแล้วนะ ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ หยุดคำรามได้แล้วให้ตายสิ ดูนั้นสัตว์วิญญาณตัวนี้ดูเหมือนจะกลัวสิทธิ์พี่หวันกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของมันทุกสิทธิ์พี่หวันจัดการจนหมดสิ้นโดยธรรมชาติของมันได้เกิดความบาดทุกข์ขึ้นแล้ว เจ้าจบสิ้นแล้วไปได้ ข้าเข้าใจแล้วมันคือการป้องกันขั้นสูงสุดข้าเคยได้ยินมาว่าผู้อาวุโสวังผู้แม้จะอยู่ในขั้นแกนทองคำเท่านั้นแต่กลับมีความเชี่ยวชาญด้านการป้องกันเป็นพิเศษ ข้าไม่นึกเลยว่าสิทธิพี่หวังลู่จะมีระดับการป้องกันที่น่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้ หลังจากเข้าสำนักมาเพียง2 ปี เขาคู่ควรกับการเป็นศิษย์สายทองจริงๆข้าอิจฉาเหลือเกินวันลูกถือว่าเจ้าโชคดีไป หากมีครั้งหน้าอีก เจ้าจะต้องตายอย่างอนาถ สิพี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ มันไม่มีอะไรหรอก ข้าคิดว่าข้าแค่มึนงงไปเพราะเสิ่งคำรามของวัวโง่ตัวนั้น เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าสิทธิ์น้อง ข้าไม่เป็นไรสิพี่สิ่งที่ท่านพูดก่อนหน้านี้เรื่องที่มีหลานสังหรณ์ไม่ดีอาจจะเป็นจริงก็ได้การทดสอบครั้งนี้น่าสงสัยจริง สิทธิพี่ยัวพูดถูกแล้ว สัตว์วิญญาณที่ทรงพลัง ต่างก็มีสัญชาตญาณหวงถิ่น พยัคฆ์อัคคีโลหิตและแรดหวังแย่ ต่างก็เป็นสัตว์วิญญาณระดับ2 เจ้าแห่งสัตว์วิญญาณที่ทรงพลัง ต่างสายพันธุ์กัน ไม่ควรปรากฏตัวพร้อมๆกัน ในพื้นที่เหล็กกเช่นนี้ เรื่องนั้นมีเหตุผลเดียว การผสมข้ามสายพันธุ์ล้อเล่นหน้า อย่าทำหน้าจริงจังนักเลย ๆการทดสอบไม่ใช่เรื่องหมอเล่นอุปสรรคเล็กน้อยเหล่านี้ไม่ถือเป็นอะไรสำหรับสิพี่แต่หากเกิดขึ้นกับคนในทีมเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกคน นี่เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย การฝึกฝนถูกยกเลิกก่อนกำหนด นี่คือเย็นสื่อสารเมื่อใช่แล้ว ผู้อาวุโสจากยอดเขากระบี่สวนจะมาพาเรากลับไป ยันสื่อสารนี้สามารถใช้ติดต่อเฉพาะบุคคลได้หรือไม่ สิทธิ์เยหยุนขอคารวะผู้อาวุโสลำดับที่5เกี่ยวกับการฝึกฝนในครั้งนี้เป็นความบกพร่องของสิทธิ์เองข้ายินดีรับโทษทุกประการ เส้นทางสู่ความเป็นเซียนนั้นยาวไกล และเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันสารพัดในเมื่อทุกคนปลอดภัยดี เจ้าก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว ผู้อาวุโสลำดับที่5และท่านอาจารย์ของข้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักแต่ท่านก็ไม่ได้ลงโทษข้าเพราะความโกรธ แต่เจ้าหวังลู่ในฐานะศิษย์สายตรง กลับไม่สามารถจัดการแม้กระทั่งสัตว์อสูรปราณระดับต่ำในชิงอวินน้อย จนข้าต้องลงมือด้วยตัวเอง ช่างเป็นความอัปยศของยอดเขาไร้ลักษณ์จริง ข้าถูกใส่ร้ายท่านอาจารย์ เป็นศิษย์น้องเยเว่ที่บอกว่าใครกลป้องกัน เกิดปัญหาขึ้น เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ข้าก็จนปัญญาที่จะห้ามปราม ๆ ให้ข้าดูหน่อย แผนที่ค่ายกลต้องห้ามเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา และมันก็มีปัญหาเล็กน้อยอยู่จริงๆ นี่ควรจะเป็นหน้าที่ของศิษย์น้องเจ็ดอย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้อาวุโสของหอวิญญาณกระบี่สวนข้าก็มีความรับผิดชอบและหน้าที่ที่จะต้องทำส่วนของข้าให้ดีข้าจะส่งพวกเจ้าทุกคนไปในไม่ช้า ไปยังยอดเขา4 สัญลักษณ์ เราจะไม่กลับไปที่ยอดเขาเพียงนี้หรือ แผนที่ค่ายกลต้องห้ามนี้เป็นสมบัติวิญญาณชิ้นสำคัญของสำนักเรา หากมันเสียหาย เจ้าคงต้องลำบากในการอธิบายแน่ ดังนั้นข้ากับหวังลู่จะไปตรวจสอบด้วยตัวเอง และถือโอกาสสั่งสอนเจ้า วิธีซ่อมแซมค่ายกลเช่นนี้ ขอบพระคุณผู้อาวุโสลำดับที่5ขอบพระคุณมากผู้อาวุโสลำดับที่ เจ้าไปได้แล้ว ภายใน3 ชั่วยาม ให้กลับมาที่ยอดเขาเปียวเหมี่ยวเพื่อรายงาน ขอบพระคุณผู้อาวุโสลำดับที่5 5ขอบพระคุณมากผู้อาวุโสลำดับที่ พวกเขาไปกันหมดแล้ว เลิกแสดงละครได้แล้วท่านเซียน ข้าไม่นึกเลยว่าคนพวกนี้จะเชื่อมันจริง แม้แต่คนซื่อตรงอย่างศิษย์น้องเยเว่ยังถูกเจ้าหลอก จิตสำนึกของเจ้าไม่รู้สึกเจ็บปวดบ้างหรือ ๆ วัสดุวิญญาณและสมบัติทั้งหมดในแผนที่ค่ายกลต้องห้ามนี้ ตอนนี้เป็นของข้าหวังอู่ผู้นี้แล้ว ดังคำกล่าวที่ว่าศัตรูภายนอกนั้นป้องกันง่ายศัตรูภายในนั้นป้องกันยาก เลิกพูดมากได้แล้ว เรามีเวลาแค่3 ชั่วยาม และเราจะเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวไม่ได้ เราต้องรีดเค้นสมบัติทุกชิ้นในสถานที่แห่งนี้ออกมาสิทธิ์หัวกะทิ ตามมาให้ทัน เราตกลงกันแล้วว่าจะแบ่งคนละครึ่ง แม้ว่าท่านอาจารย์ผู้นี้จะพึ่งพาไม่ได้สักหน่อย แต่อย่างน้อยนางก็รักษาคำพูดข้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโอสถเสริมกระดูกอีกต่อไป ไม่ได้เจอกันไม่กี่วัน คิดถึงอาจารย์บ้างไหมสิทธิ์รัก โลกนี้กว้างใหญ่นัก เจ้าควรออกไปเปิดหูเปิดตาให้มากขึ้นข้าไม่รังเกียจที่จะเหนื่อยด้วยตัวเองหรอก อย่างน้อยข้าก็มีอิสระและสบายใจ น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถดูแลการฝึกฝนของเจ้าด้วยตัวเองได้ ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ข้าว่าเจ้าชัดเจนเลยนะแค่อยากจะเห็นกล้ามท้องของข้า น่ารำคาญจริงข้าไม่มีวันทำเช่นนั้นแน่ การอยู่บ้านคนเดียว สบายใจเหลือเกินข้าไม่ต้องคอยระแวงเจ้า เหมือนขโมย นั่นใครนะ
ครั้งนี้ฟรีนะถ้าเจ้าแอบดูอีกข้าจะบันทึกเรื่องนี้ไว้ สิทธิพี่พวกเราไม่ได้ทั้งใจสิทธิพี่ทุกคนได้ยินเรื่องบทลงโทษของท่านแล้วพวกเราจึงรวมตัวกันเพื่อดูว่าพวกเราจะช่วยท่านทำอะไรได้บ้าง ข้าเลือกมาโดยเฉพาะเพื่อบำเพ็ญเพียรในชิงหยุนน้อยพวกเขามาสนุกอะไรด้วย สิทธิ์พี่ไห่ขอให้ข้านำข้อความมาบอกท่าน เสี่ยวไห่พูดว่าอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าหากสิทธิ์พี่กำลังถูกลงโทษย่อมต้องมีเหตุผลของมัน หากท่านมีสิ่งใดที่ต้องการความช่วยเหลือ ท่านสามารถพบเขาได้ที่จุดเดิม เป็นไปตามข้าเสี่ยวไห่เข้าใจข้าจริงๆส่วนความปรารถนาดีของทุกคนข้าซาบซึ้งในน้ำใจแต่หากท่านอาจารย์ทำผิดพลาดในฐานะศิษย์ของท่านข้ายินดีน้อมรับบทลงโทษมากกว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในชิงหยุนน้อยปลูกสมุนไพรและเล่นกับสัตว์วิญญาณวันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เอาล่ะสิทธิพี่ฮะท่านต้องการสิ่งใดเพียงแค่บอกข้ามา เจ้าต้องการอะไรหรือ สิทธิพี่ถ้ามีคำขอเล็กๆที่ค่อนข้างแน่วตั้งใจมันยากที่จะเอ่ยปาก ข้าไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้น ไม่ใช่สิทธิพี่ท่านเข้าใจผิดแล้ว The ไม่ใช่ film ข้า was ไม่ได้หมายความเช่นนั้น translated ข้า and เพียงแค่อยากให้ท่าน narrated by M. สอนกระบวน Media. ท่ากระบี่ให้ข้าสักชุด ฝึกกระบี่งั้นหรือ ได้กระบี่เหล็กดำหนักเล่มนี้เป็นสิ่งที่ข้าได้รับมาระหว่างการฝึกการใช้กระบวนท่ากระบี่ของสำนักไม่มีอะไรที่รู้สึกข้องมือเลยสักอย่างแม้แต่ท่านอาจารย์และสิทธิพี่ไห่ก็ยังหาทางแก้ไม่ได้ แล้วทำไมถึงเชื่อใจข้าล่ะ ข้าเห็นการต่อสู้ของสิทธิพี่วันครั้งก่อนกระบวนท่ากระบี่ของท่านนั้นมีเอกลักษณ์จริงๆข้าจึงอยากจะลองดูบ้าง นั่นเป็นวิชากระบี่ที่ข้าคิดค้นขึ้นเอง สิทธิพี่ท่านได้สร้างกระบวนท่ากระบี่ของท่านเองแล้วหรือ ท่านอาจารย์ของข้าพึ่งพาไม่ได้นางสอนสิ่งที่เรียกว่ากระบี่ภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ให้ข้าซึ่งมันก็แค่การจับฉ่ายของวิชาต่างๆจากสำนักกระบี่วิญญาณและวิทยายุทธชาวบ้านทั่วไปนางแค่บอกให้ข้าเรียนรู้และทำความเข้าใจด้วยตัวเองแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่เลวนะข้าไม่เคยชอบการทำตามกฎอยู่แล้ว ถ้าเช่นนั้นสิทธิพี่หวังท่านจะยินดีช่วยเหลือข้าหรือไม่ ไม่อย่างนั้นข้าจะเรียกเจ้ามาที่นี่ทำไม ขอบคุณสิทธิพี่หวัง เอาล่ะมาเริ่มปลูกกันอย่างมีความสุขเถิด พวกเราไม่ได้กำลังฝึกกระบวนท่ากระบี่กันอยู่หรือคุณชาย เขามาทำอะไรที่นี่ ในระหว่างการฝึกครั้งล่าสุดเขามีคะแนนต่ำที่สุดบางทีเขาอาจจะอยากขอคำแนะนำจากท่านด้วยเช่นกันคุณชายถ้ามาเพื่อขอไถ่ท่านข้าไม่ควรฟังจูชินแล้วร่วมมือกันต่อต้านท่านในครั้งก่อน เจ้ากำลังพูดถึงแรกวังเย่เว่ยใช่ไหมไม่ต้องกังวลไปหรอกข้าเลิกสนใจเรื่องนั้นไปนานแล้วอีกอย่างข้าเองก็มีส่วนผิดด้วยข้าไม่ควรทำให้เจ้าอับอายต่อหน้าคนอื่น คุณชายท่านยินดีจะให้อภัยข้าหรือไม่ เราโตมาด้วยกันทั้งหมดนั่นเป็นเพียงความเข้าใจผิดตอนนี้เปิดอกคุยกันแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกอย่างเจ้าก็แค่ถูกจูชินชักจูงให้ทำแบบนั้น ถ้าเช่นนั้นคุณชายท่านยินดีที่จะรับข้ากลับไปหรือไม่ บอกตามตรงข้าคิดกับเจ้าเหมือนพี่น้องมาโดยตลอดเรามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านใช่ไหมล่ะ เยี่ยมไปเลยขอบคุณมากคุณชาย ไว้ค่อยคุยกันวันหลังข้าจะไปปลูกสมุนไพรแล้ว ข้าจะช่วยท่านเอง ข้าคงขอให้เจ้าทำแบบนั้นไม่ได้ ท่านพูดเองนะคุณชายร่วมสุขร่วมทุกข์ ได้เจ้ารอข้าก่อนข้าต้องสอนวิชากระบี่ให้หวนเป่าก่อน เข้าใจแล้วคุณชายท่านพิทลนาเล็กน้อยนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองนั้นข้าไปก่อนนะหวังจงก่อเรื่องไว้มากมายแต่เขาก็ยังสามารถปล่อยวางความแค้นในอดีตได้จิตใจที่กว้างขวางเช่นนี้ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ข้าต้องสอนวิชากระบี่ให้เจ้าจำได้ไหมแรงงานฟรีไม่ใช้ก็เสียดายแย่ สิพี่หวังคันแน่ใจนะว่าข้าจะไม่บาดเจ็บ เลิกพร่ำได้แล้ว เมื่อข้าบอกให้เจ้าขยับเจ้าก็ต้องขยับ ตกลง เป็นกระบี่ที่ดี น่าเสียดายที่มีเจ้าของผิดคน เจ้าช่วยลดน้ำหนักหน่อยได้ไหม เจ้าคงไม่คิดจริงๆหรอกนะ ว่าคนอ้วนจะเป็นยอดฝีมือกระบี่ได้ เจ้าอ้วน อย่าเข้าใจข้าผิด ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้า ข้าแค่กำลังพูดถึง ความจริงที่เห็นได้ชัด เอาละเริ่มใหม่ แค่กระบี่ยังยกไม่ขึ้น แล้วยังจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่ขยะอีกหรือ สิพี่พวกเราข้ากำลังฝึกกระบวนท่ากระบี่กันอยู่ทำไมต้องด่าทอกันด้วย ขอโทษที ข้าแค่ไม่สามารถ สุภาพกับคนอ้วนได้จริงๆ เจ้าเป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่เจ้าหรือเปล่า พ่อของเจ้าเลี้ยงเจ้ามาเหมือนสัตว์ได้อย่างไร เหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นมันเกิดไปแล้วสิพี่หวังท่านเป็นอะไรหรือไม่ เจ้ายังทำลายการป้องกัน ของผู้บำเพ็ญเพียรขั้นหลอมกายาระดับ 2ไม่ได้เลย เจ้ามันก็แค่ขยะจริงๆ ถ้ามีแค่นี้ ก็ใส่หัวไปซะ อย่ามาเสียเวลาของคุณชายผู้นี้เลย อย่าทำให้คุณชายผู้นี้ต้องเสียเวลา หรือว่าช่องว่างระหว่างเรามันกว้างขนาดนั้นเลยหรือคุณชายท่านกำลังสั่งสอนเจ้าอ้วนคนนี้อยู่หรือท
ทำไมไม่ลองชี้ในข้าบ้างล่ะเผื่อข้าจะทะลุระดับไปถึงแคนทีซีได้ ข้าแค่สงสารเขานะข้าได้ยินมาว่าเขายังคงตามจีบสิทธิ์น้องหวนอินอยู่ไม่ใช่หรือ นั่นทำเอาข้าขำกลิ้งเลย คนอ้วนไม่มีสิทธิ์ได้รับความรักงานหรือ ข้าจะบอกอะไรให้นะสิทธิ์น้องหวนอิน ที่นางสงวนท่าทีกับเจ้า The film อยาก was พนันกันไหมล่ะ translated เพียงแค่ข้ากระดิก and นิ้ว narrated by M Media. นางก็จะอ้อนวอนเพื่อคลานขึ้นเตียงข้าแล้ว เจ้าจะว่าข้าอย่างไรก็ได้ แต่เจ้าห้ามดูหมิ่นสิทธิ์น้องหวนอิน พลังกดดันนั่นน่าประทับใจไม่เบา เป็นไปตามที่ข้าคาดไว้ พรสวรรค์ของเขาคือยอดนักรบ และนักรบจำเป็นต้องมีความโกรธเกรี้ยว คุณชายดูเขาสิยังไม่ยอมแพ้อีกเจ้าคงไม่ได้คิดจริงๆหรอกนะว่าเจ้าจะเอาชนะคุณชายของเราได้ เจ้าอ้วน เจ้าคิดอย่างไร กับสิทธิ์น้องหวนอิน คุณชายไม่ตามแม่นางคนนั้นไว้นะข้าช่วยเจ้าได้นะ ดี งั้นพรุ่งนี้ ไปหาสิทธิ์น้องหวนอินซัก ตกลง พลังกดดันช่างรุนแรงนัก ได้เวลาแล้ว เจ้าอ้วน แสดงฝีมือของเจ้าออกมา เข้ามาโจมตีข้าสิ แม้แต่กระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์ของข้าก็ยังทำให้เจ้าถอยไม่ได้ พลังของการโจมตีนี้ เขามีระดับเดียวกับข้าชัดๆเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงถ้าแน่จริงเขาอย่าโมแต่หลบสิ เจ้าอ้วน เจ้ายังเอาชนะหวังจงไม่ได้เลย แล้วยังจะมาท้าทายข้าอีกหรือ เจ้ายังไม่คู่ควรแม้แต่จะผูกเชือกรองเท้าให้ข้าด้วยซ้ำ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับข้าหวังจงเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องห่วง เขาไม่ตายหรอก ทั้งหมดเป็นความที่ของเจ้า เจ้ามาโทษข้าทำไม เป็นอย่างไรบ้าง กระบี่เล่มนี้ รู้สึกใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหม ข้าเข้าใจแล้ว ท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า จิตอารมณ์หกพัฒนา ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบำเพ็ญเพียรเช่นกัน ดังนั้นศักยภาพของข้าถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธแค้นของข้าเจ้าพูดเรื่องเหล่านั้นโดยเจตนาเพื่อยุยงข้า จำความรู้สึกนี้ไว้แล้วกลับมาใหม่ เข้าใจแล้ว แต่ข้าได้ตระหนักถึงบางอย่างเจตนาดีของสิทธิหวังข้ารู้สึกเพียงความขอบคุณต่อเขาเท่านั้นข้าไม่สามารถแม้แต่จะโกรธเขาได้ลง ไม่มีอะไรหรอก จริง ๆ แล้วสิทธิ์น้องหวนอิน ข้าได้ทดสอบนางดูแล้ว นางใช้ได้เลยทีเดียว หวังลูกได้ซะหวังลูกไม่ใช่ก็เร็วข้าจะทำให้เจ้าชดใช้เจ้าบาดเจ็บอยู่นะบางทีเจ้าไม่ควรไปสิทำไมข้าถึงจะไม่ไปล่ะอย่าให้ท่าทีปกติของหวังลูกมาหลอกเจ้าได้ข้ารู้ว่าเขาให้ความสำคัญกับความพักดีเหนือสิ่งอื่นใดมันยากลำบากมากกว่าจะได้รับความไว้วางใจจากเขาข้าไม่อยากทิ้งมันไปตอนนี้เจ้าคิดว่ายอดเขากระบี่ไรละมีสมบัติอยู่จริงหรือเดี๋ยวไรเสียมันก็เป็นยอดเขาแม้แต่ยอดเขาเสี้ยวยาวที่ยากที่สุดก็ยังมีทรัพยากรสำหรับการบำเพ็ญเพียรมากมายข้าไม่เชื่อหรอกว่ายอดเขาอุซินจะแย่ไปกว่ายอดเขาเสี้ยวยาวถูกต้องยอดเขากระบี่ไรละมีเพียงพวกเขา2 คนเท่านั้นไม่ว่าพวกเขาจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพียงใดพวกเขาก็ไม่มีทางใช้จนหมดสิ้นการจะนำตัวนำโชคไร้ประโยชน์มาเป็นแต่งภายใน2 ปีมันจะต้องมีทรัพยากรบำเพ็ญเพียรมหาศาลอยู่ข้างในแน่ดีถ้าเช่นนั้นเราจะดำเนินการตามแผนเมื่อเราได้มันมาอยู่ในมือ7 ส่วนสำหรับเจ้า3 ส่วนสำหรับข้าได้ยินว่าอย่าหยุนและคนอื่นๆก็ไปที่ชิงอยู่น้อยเหมือนกันถูกต้องแล้วหลังจากอาคมต้องห้ามถูกยกเลิกทุกคนเหล่านั้นทั้งหมดตามไปช่วยหวังลูกแบบนั้นก็ดีข้าจะได้ไม่ต้องลงมือทำเองทั้งหมดสมกับเป็นสิทธิ์ที่หวังลูกเพียงครึ่งเดือนเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงสิทธิ์น้องหวนเป่า ตอนนี้เพลงกระบี่ของสิทธิ์น้องหวนเป่าที่ฟาดฟันออกมานั้น เป็นสิ่งที่ข้าไม่กล้ารับแต่ลงแน่สิทธิพี่หวังลูกกลับรับมือได้อย่างง่ายดายข้าบอกท่านแล้ว คนอ้วนทุกคนคืออัญมณีที่ซ่อนอยู่สิทธิพี่หวนเป่านั้นซื่อสัตย์และภักดีแถมยังขยันหมั่นเพียรอท่านน่าจะลองพิจารณาดูนะสิทธิพี่ยิ่งอยากแกล้งข้าเลย ตัดใจซะเถอะสิทธิ์น้องหวนอิน ไม่มีวันหลงรักเจ้าหรอก The film was translated and narrated by M Media.
เจ้าอ้วนคนนี้มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดจริงๆหลังจากฝึกฝนเป็นคู่ซ้อมให้เจ้ามาครึ่งเดือนข้าก็ยังต้านทานการโจมตีของเขาไม่ได้เลยกระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์นี้และผลในการหักล้างการโจมตีของมันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆข้ารู้สึกว่ามันเร็วมากและข้ากำลังจะทะลุระดับผู้อาวุโสลำดับที่ 7 หากท่านมีอะไรจะพูดก็พูดที่นี่เลย เรื่องมันเป็นแบบนี้ พูดที่นี่เลย ไม่ต้องกังวลไปสิน้องข้าไม่มีเจตนาร้ายต่อเจ้า ผู้อาวุโสลำดับที่ 7 ข้ารู้นิสัยของท่านดี ท่านคงไม่ทำเรื่องลำบากใจให้กับสิทธิ์ต่ำต้อยเช่นข้าหรอกใช่ไหม สิน้องหากเจ้าเชื่อใจข้าก็มาบำเพ็ญเพียรที่นี่กับข้าข้าจะช่วยเจ้าทะลุระดับ ผู้อาวุโสลำดับที่ 7 ส่วนเรื่องการทะลุระดับข้ายังคงชอบที่จะพึ่งพาตนเองมากกว่า ในเมื่อสิทธิ์พี่หญิงห้ามไม่อยู่เจ้าจะจัดการตัวเองอย่างไร ส่วนเรื่องเพศสภาพของข้าค่อนข้างมั่นคงในจุดนั้นขอบคุณมาก เพศอะไรนะ ผู้อาวุโสลำดับที่ 7 ข้ารู้ว่าท่านเป็นคนดี แต่ใจข้ามีเจ้าของแล้ว นางก็เป็นผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่วิญญาณเช่นกัน ในฐานะเพื่อนร่วมสำนักท่านไม่ควรพยายามแย่งคนของใครไปนัก สิทธิ์น้องอย่าเข้าใจผิดข้าไม่มีเจตนาไม่เหมาะสมกับเจ้า สาบานมา เรื่องมันเป็นแบบนี้ข้าเกิดในหมู่บ้านหันไกลในดินแดนคนเทอตะวันตกถูกผู้แข็งแกร่งกดขี่ข่มเหงงานของเราคือการเก็บไฟการเก็บไฟถือเป็นทักษะเชิงเทคนิคซึ่งเป็นที่ทราบกันดีถ้าเจ้าทำได้ไม่ดีแสงก็จะกลายเป็นที่นั่งของเจ้ามีครั้งหนึ่งข้าเกือบถูกเค้นจนตายโชคดีที่สิทธิ์พี่หญิงห้าปรากฏตัวขึ้นและช่วยข้าไว้แถมยังปลดปล่อยผู้คนของข้าด้วย ดังนั้นนางคือคนที่พาเจ้าเข้าสำนักกระบี่วิญญาณหรือ ใช่เขาข้าเกิดในดินแดนคนเทอตะวันตกทุกคนจึงคัดค้านเรื่องนี้อย่างหนักเป็นสิทธิ์พี่หญิงห้าที่รับข้าไว้และแอบสอนวิธีบำเพ็ญเพียรให้ข้าซึ่งในที่สุดก็ทำให้ข้าผ่านการทดสอบของสำนักกระบี่วิญญาณดังนั้นในใจข้าสิทธิ์พี่หญิงเป็นทั้งผู้มีพระคุณและอาจารย์ของข้า มีหน้าล่ะพวกเขาถึงถือว่าเจ้าเป็นศิษย์น้องของข้า ข้าได้ยินมาว่าสิทธิ์พี่หญิงห้าถ่ายทอดกระดูกกระบี่ไร้ลักให้กับเจ้าน่าให้ความสำคัญกับเจ้ามากยาเสริมกระดูกนั้นจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการบำเพ็ญเพียรกระดูกกระบี่ไร้ลักในเมื่อสิทธิ์พี่หญิงห้าไม่อยู่ข้าจะลองมันให้เจ้าเอง ในเมื่อเราเรียกกันและกันว่าศิษย์พี่ศิษย์น้อง เรื่องราคา ท่านพอจะลดราคาให้ข้าได้ไหม ฟรี จริงๆนะ เราพวกเดียวกันทั้งนั้นไม่ต้องกังวลไปหรอกแค่อย่าให้ท่านเจ้าสำนักและสิทธิพิสิทธิ์น้องคนอื่นๆรู้เรื่องนี้ก็พอ วางใจได้เลย ปากของข้าขึ้นชื่อว่าเก็บความลับได้มิดชิด เมื่อครู่นี้ข้าสังเกตเห็นว่าการบำเพ็ญเพียรของเจ้ามาถึงข้อควรแล้วและเจ้ากำลังจะทะลุสู่ระดับ9พอลงสู่ระดับ9เจ้าจะสามารถควบแน่นแกนว่างเปล่าได้ แกนว่างเปล่าหรือ ล้อมกายล้อมรวมพรานสาวรักฐานแกนว่างเปล่าแกนทองคำจิตก็กำเนิดตัดวิญญาณประสานวิญญาณมหายานเซียนแท้ ตอนนี้ข้ายังอยู่ที่ระดับพื้นฐานที่สุดขั้นหลอมกายา ในขณะที่หวนเป่าเสี่ยวไห่และหวังจงอยู่ที่ขั้นหลอมรวมปราณเมื่อเจ้าบรรลุขั้นสร้างหลักฐานอายุขัยของเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็น200 ปีในสายตาของคนทั่วไปนั่นถือว่าเป็นเซียนผู้ยิ่งใหญ่แล้วและแก่นว่างเปล่าสามารถยืดอายุขัยได้ถึง500 ปีด้วยพลังที่เทียบเท่ากับเจ้าสำนักของสำนักเล็กๆระดับ9 2 ปีครึ่งนับจากออกจากบ้านมาบำเพ็ญเพียรแล้วกระโดดข้าม3ระดับไปถึงขั้นแก่นว่างเปล่าข้าไม่กล้าแม้แต่จะฝันถึงมันสิทธิ์พี่ข้าจะฝากการทะลวงระดับไว้ที่ท่าน ถ้าอย่างนั้นข้าจะลองยาเสริมกระดูกให้เจ้าเดี๋ยวนี้เลย นี่ เจ้ามีเตาหลอมโอสถหรือไม่ นี่ หรือว่าหวังอูเป็นคนให้เจ้ามา อะไรนะเจ้าทำเป็นด้วยหรือ ไม่ใช่ ข้าแค่รู้สึกว่ามันเหมาะกับภาพลักษณ์ของสิทธิ์พี่มาก 7 วันแล้ว
หวังลู่ยังไม่บรรลุระดับเสียที ยิ่งใช้เวลาทะลุระดับนานเท่าไหร่รักท่านก็จะยิ่งมั่นคงมากขึ้นเท่านั้นเขาเป็นคนที่ผู้อาวุโสให้ความสำคัญจริงๆด้วยที่แท้เจ้าโคอยู่นี่เองรีบไปที่หอวิญญาณกระบี่เพื่อประชุมเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้น มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะวังหูน้ำทำลายสำนักเล็กๆแห่งหนึ่งจนสิ้นซากท้ายสำนักเซียนเซิงทิงฝ่ายที่ได้รับความเสียหายได้มาเข้าประตูถึงที่แล้วเพื่อเรียกร้องคำอธิบายจากสำนักกระบี่วิญญาณของเรา สำนักเซียนเซิงจริง คือผู้นำของ5สำนักเซียนผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นหัวหน้าของพันธมิตรหมื่นเซียนทั้งหมด แม้แต่พวกเขายังกล้าท้าทายผู้อาวุโสลำดับที่5หรือ แล้วเจ้าสำนักต่างก็กำลังปวดหัวกับเรื่องนี้จะพบหรือไม่พบพวกเขาดีนั่นคือปัญหานั่นคือเหตุผลที่เรากำลังจะประชุมเพื่อหารือกันและขอความคิดเห็นจากทุกคน ภายในสำนัก หวังลู่จะปลอดภัย ไปกันเถอะ ข้าพยายามทะลวงระดับมาหลายร้อยครั้งแต่ก็ล้มเหลวข้ารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปนิดหน่อยอยู่เสมอปัญหาอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ ข้าไม่รู้เลยว่าจะกลับมาจากการในประเทศครั้งนี้ได้เมื่อไหร่เคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรสำหรับกระดูกกระบี่ไร้ลักษณ์นั้นค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ข้าได้ฝากฝังเจ้าไว้กับคนอื่นแล้วหากเจ้าไม่เข้าใจสิ่งใดเจ้าสามารถไปหาหลิงได้ทุกเมื่ออาจารย์จะไปแล้วนะ The film was translated and ไม่นึกเลยว่าข้าจะ narrated ต้องมา by ลงเอยกับอาจารย์ที่ Emilia. ไม่พึ่งพาได้เช่นนี้ ดูท่าข้าคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปหาเจ้าสำนักหญิง ข้าในฐานะองค์ชายแห่งอาณาจักรต้าหมิงมาที่สำนักกระบี่วิญญาณเพื่อบำเพ็ญเทียนไม่ได้มาเป็นสุนัขเฝ้าประตูพอได้แล้วเจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกตาแกเหล่านั้นที่หอวิญญาณกระบี่สวรรค์จะไม่รู้ว่าพวกเราถูกใส่ร้ายเพียงแต่เจ้าเด็กกว่าหูนั้นเป็นสิทธิ์สายตรงและพวกเราก็ดันไปติดกับดักของเขาผู้ป่าของเจ้าไปซะทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้าดันไปยุคนอื่นเท่าแทนยังต้องไปเลือดหวานรู้ตัวสวยนั่นอีกเจ้า10 ปีเดี๋ยวก็ผ่านไปเจ้าต้องเสียเวลาไปอีกกี่ทศวรรษกันใครอยากจะเฝ้าประตูนี้ก็ฉันทำไปข้าไม่ทำแล้วเจ้าอาจจะอยากพิจารณาเข้าร่วมสำนักวิญญาณพัฒนาการของเราสำนักวิญญาณพัฒนาการอะไรกันไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนี่คือคู่มือการรับสมัครของสำนักเราพวกเจ้า2 คนลองดูสิสำนักของเรามีสิทธิ์มากมายกระจายอยู่ทุกแก้วแขวนใครก็ตามที่เข้าร่วมสำนักของเราแม้แต่คนธรรมดาที่ไม่มีรากฐานก็สามารถบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนได้บำเพ็ญเพียรโดยไม่มีรากฐานได้ด้วยหรือเจ้าพยายามจะหลอกพี่หรือไงเจ้าจำทำไมเจ้าถึงต้องไปยุ่งกับสิทธิ์ที่ฝ่าประตูด้วยเจ้าเรียกใครว่าอะไรนะพวกเราคือสิทธิ์สำนักกระบี่วิญญาณสิทธิ์สายไหนสำนักก็อย่างพวกเจ้าจะมาเทียบกับพวกเราได้อย่างไรสิทธิ์สายในที่มาฝ่าประตูนี่นะเจ้าคุยโวเก่งกว่าข้าสิน่าเสียดายจริงๆที่เจ้าจะไม่เข้าร่วมสำนักวิญญาณพัฒนาการของเราพวกขยะฉันทำอย่างพวกเจ้าเป็นใครทิ้งตัวมาดูหมิ่นสำนักกระบี่วิญญาณของข้าวังจงเจ้าจ้องอะไรอยู่โจมตีข้าอันตันใจโจมตีหมดไม่มีที่ระบายเจ้ากำลังหาที่ตายนี่คือวิธีที่สำนักกระบี่วิญญาณของเจ้าปฏิบัติต่อแขกเรืออย่างนั้นหรือเลือกพูดมาแต่แล้วรักกระบี่ข้าไปการรุมทำร้ายคนอื่นนับเป็นวิชาอะไรกันถ้าเก่งนักเข้ามาสู้กันพูดต่อทุสิไอ้คนเฝ้าประตูนี้เขาไม่ได้เรียนเท่าไรเลยนี่คนเฝ้าประตูอะไรกันเขาเป็นสิทธิ์สายไหนใช่วันนี้ข้าคนเดียวเอาชนะสิทธิ์สำนักกระบี่วิญญาณได้2 คนสิทธิ์สายไหนอย่าลืมเขียนเรื่องนี้ลงในคู่มือการรับสมัครด้วยล่ะถ้าจะคุยโหวก็ต้องคุยให้ใหญ่เข้าไว้เขียนไปเลยว่าทั้ง2 คนนี้อยู่ในระดับสูงสุดของการลองรบปราณแบบนั้นก็ใช้ได้ใครอวดอ้างงั้นหรือไปอวดที่อื่นไปอย่าได้มาหาเรื่องที่สำนักกระบี่วิญญาณของข้าถ้าทำแบบนี้อย่างน้อยต้องเป็นสิทธิ์สายไหนนั้นพวกเจ้าก็คือสหายผู้บำเพ็ญเพียรจากสำนักกระบี่วิญญาณสินะพวกเราเป็นสิทธิ์จากสำนักวิญญาณพัฒนาการติดตามท่านผู้บำเพ็ญเทียนชื่อเฟิร์มมาเพื่อหารือเรื่องต่างๆกับสำนักของพวกเจ้าพวกมันคือสำนักพันวิญญาณที่ท่านอาจารย์กวาดล้างไปในคราวเดียวนักพรตชื่อเฟิงแห่งสำนักเซียนเซิงจริงถูกต้องที่แท้ก็เป็นแค่พวกที่ฝีมือไม่ถึงขั้นวิ่งโร่ไปหาคนหนุนหลังเพื่อฟ้องร้องสวะเจ้าเรียกใครว่าสวะเรียกเจ้าอยู่นั่นแหละไม่ชัดเจนหรือไงข้าเป็นผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณพัฒนาการและเจ้าก็เป็นเพียงศิษย์ธรรมดาของสำนักกระบี่วิญญาณเท่านั้นผิดข้าเป็นศิษย์สายตรงต่อให้เป็นศิษย์สายตรงก็ยังเป็นแค่ศิษย์ข้าเป็นผู้อาวุโสถ้าเจ้ากล้าทำตัวไม่เคารพอีกอย่าหาว่าข้าไม่ถือไม่เป็นไรข้าไม่โทษเจ้าหรอกนี่มันเกิดไปแล้วลบไปข้าจะจัดการมันเองไม่ตัวแล้วหรือไง
ตราบใดที่เจ้าเชื่อฟังแล้วคบศีรษะให้ข้า2 ครั้งข้าอาจจะพิจารณาเห็นแก่หน้าสำนักกระบี่วิญญาณแล้วปล่อยเรื่องนี้ไปเพื่อรักษาหน้าตาสู้ตัวต่อตัวจะมีอะไรสนุกข้ากำลังบอกให้พวกเจ้าทุกคนเข้ามาพร้อมกันเลยข้ารีบข้อมูลที่เจ้าให้มาตลอด2 ปีที่ผ่านมาทำไมถึงไม่มีอะไรเกี่ยวกับยอดเขาอูเซิงเลยการที่เจ้ามาที่สำนักกระบี่วิญญาณคงไม่ได้มาในนามของเซินจิงเทิงอย่างเดียวเธอหรือไม่ไฮยุนฟานชื่อเฟิงเจินเหรินผู้อาวุโสแห่งสำนักเซียนเซิ่งจิงเจ้าต้องชัดเจนว่าเจ้าอยู่ฝ่ายไหนและอย่าลืมไปท่านผู้บำเพ็ญเทียนชื่อเฟิร์มท่านเป็นผู้อาวุโสของสำนักเซียนเซิ่งจิงข้าขอเตือนท่านทางที่ดีอย่าหาเรื่องใส่ตัวเพราะสำนักวิญญาณพัฒนาการกระจกเพียงแห่งเดียวเจ้าจะไปรู้อะไรความสำคัญของสำนักวิญญาณพัฒนาการนั่นเรียกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้มากนะไม่ใช่แค่ข้าแต่ผู้อาวุโสหลายคนในสำนักของเราก็ค่อนข้างสนใจในวิชาเผาผลาญโลหิตวิชาประเภทนี้จะสามารถทำให้คนธรรมดาที่ไม่มีรักปราณก้าวเข้าสู่เส้นทางการบำเพ็ญเพียรได้จริงหรือลองจินตนาการดูสิหากวิชาเผาผลาญโลหิตแพร่กระจายไปทุก9 แคว้นแล้วผู้ที่เชี่ยวชาญวิชานี้ก็จะกลายเป็นพลังที่น่าสะพรึงตัวดังนั้นข้ากำลังว่ารักฐานให้กับสำนักของเราพอได้แล้วบอกข้ามาเจ้ารู้เรื่องของวังอูมาแค่ไหนนางไม่ได้อยู่ที่สำนักกระบี่วิญญาณนางไม่ได้อยู่ที่นั่นหรือข้าเป็นเทียนศิษย์ภายนอกของสำนักกระบี่วิญญาณข้ารู้เรื่องราวของยอดเขาอูเซินน้อยมาข้าขอเตือนเจ้าทางที่ดีอย่าไปยุ่ยอาจารย์และศิษย์คู่นางเลยวังอูถึงกับรับศิษย์เลยเชียวหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าไปยุ่ยศิษย์ของนางเซียวไห่ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่สิทธิหวังข้างกำลังจะลงจากเขาหรือนั่นสินะข้ากำลังตามหาเจ้าสำนักหญิงบังเอิญเหลือเกินที่เรามีแขกฟังดูดีนี่ไปด้วยกันเถอะเจ้าเคยได้ยินชื่อสำนักพันวิญญาณนั่นไหมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนระหว่างทางข้าบังเอิญเจอคนของสำนักพันวิญญาณ2-3 คนที่กำลังมาฟ้องร้องเรื่องท่านอาจารย์ของข้าเลยสั่งสอนพวกมันไปชุดใหญ่พวกมันไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยไปกันเถอะนั้นพวกเจ้าทุกคนก็มีส่วนร่วมสินะเจ้าทำเรื่องทั้งหมดนี้หรือระวังน้ำเสียงของเจ้าเวลาพูดกับข้าให้ดีนับจากนี้ไปที่นี่คือสำนักกระบี่วิญญาณไม่ใช่ที่สำหรับพวกเหลือเพลย์อย่างพวกเจ้าจะมาหรือว่าพาคนของเจ้าแล้วใส่หัวไปซะสวัสดีเจ้าเรียกใครว่าสวัสดีไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยเป็นศิษย์สายตรงหวานลูกต่างหากที่ทำหวานลูกที่แท้ก็เป็นเขาท่านคงเป็นนักผจญเฟิงข้ารู้ว่าเขาพักอยู่ที่ไหนพี่5 กลับมาแล้วสำนักเซียนเซิงจริงมาถึงหน้าประตูด้วยตนเองปัญหาที่ผู้อาวุโสลำดับที่5ก่อนในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กกบเลยท่านอาจารย์ของข้าและผู้อาวุโสลำดับที่3มักจะกล่าวโทษผู้อาวุโสลำดับที่5ต่อหน้าเจ้าสำนักด้วยเหตุการณ์ล่าสุดนี้ตำแหน่งผู้อาวุโสของนางคงจะรักษาไว้ได้ยากผู้อาวุโสลำดับที่5นางไปก่อเรื่องอะไรมากันแน่ข้าได้ยินมาว่านางทำลายลัทธิชั่วร้ายที่คอยทำร้ายผู้คนเรื่องโกหกทั้งเพเจ้าสมควรถูกสั่งสอนเจ้าเด็กเหลือขอแค่ลองรวมกันอย่างเจ้ารับสามารถขัดขวางการโจมตีของข้าได้แข็งแกร่งนักหากเป็นเมื่อก่อนข้าคงไม่มีทางรับมือได้เลยต้องขอบคุณสิทธิ์ที่หวังที่สอนวิชากระบี่คอนให้ข้านับพจินฟงเจ้าวันคนนี้ดูท่าจะเป็นสิทธิ์สายตรงไม่เลวถึงแม้สำนักกระบี่วิญญาณจะมีคุณน้อยและเป็นสำนักที่อ่อนแอที่สุดใน5 ขั้วอำนาจแต่อุทิศอุดอยากก็ยิ่งใหญ่กว่ามาความแข็งแกร่งของสิทธิ์สายตรงของพวกเขานั้นไม่อาจดูแคลนได้เจ้าอ้วนเจ้าเป็นสิทธิ์สายตรงของผู้อาวุโสท่านใดสิทธิ์พี่ข้าไม่ใช่สิทธิ์สายตรงข้าเป็นเทียนสิทธิ์ภายในธรรมดาคนหนึ่งอะไรนะข้าผู้บำเพ็ญเพียงแค่จิตก่อกำเนิดผู้ทรงเกียรติรับทุกขัดขวางโดยสิทธิ์ภายในธรรมดาจากสำนักกระบี่วิญญาณเป็นไปไม่ได้เจ้าต้องโกหกเพื่อตั้งใจจะยามคิดข้าแน่ๆสิทธิ์พี่สิทธิ์น้องยิ่งหวนอินเป็นทิ้งสิทธิ์ภายนอกเท่านั้นหากแทมโครก็มาลงที่ข้าเถอะข้ายินดีรับทุกอย่างแทนนานสิทธิ์พี่เหวินเป่าสิทธิ์น้องยิ่งหวนอินเจ้าคนสายเลวเจ้ากำลังแช่งข้าอยู่ผู้อาวุโสผู้ทรงเกียรติแห่งสำนักเซียนเซิงจิงเรื่องการสิทธิ์ภายนอกอย่างเจ้าไม่ใช่กับสิทธิ์พี่แพนโคแจกิดแล้วข้ายังอยู่แค่แค่ลองรวมกันข้าจะกล้าไปอยู่ผู้บำเพ็ญเพียงขั้นแก่นทองคำอย่างท่านได้อย่างไรใครบอกว่าข้าเป็นขั้นแก่นทองคำข้าขอโทษครับข้าเห็นพลังที่ท่านแสดงออกมาเมื่อครู่เลยคิดไปเองว่าท่านอยู่ในขั้นแก่นทองคำเจ้าไม่รอบถึงแม้เจ้าจะยังไม่ถึงขั้นแก่นทองคำแต่ข้าเชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งของท่านสิทธิ์พี่ท่านจะต้องประสบความสำเร็จในการทะลุระดับอย่างแน่นอนเจ้าวันคนนี้ดูซื่อไม่นึกเลยว่าจะปากจะขนาดนี้นับพจินฟง
เขาจงใจที่จะย้ำเกียรติท่านเจ้าเด็กน้อยจากสำนักกระบี่วิญญาณแซมไรมารยาทนะวันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนอาจารย์ของเจ้าเองและจะสอนบทเรียนให้เจ้า สำนักเซียนเซิ่งจริงนี่ไร้ยางอายจริง สิทธิพี่หวัง ๆ ไม่เลวเหมือนเปล่า เจ้าเพิ่งเรียนรู้ที่จะควบคุมโทสะแล้วเจ้าก็กล้าเผชิญหน้ากับยอดฝีมือระดับจิตก่อกำเนิดแล้ว จิตก็กำเนิดอะไรนะ อะไรนะ จิตก็กำเนิด จิตก่อกำเนิด เขาอยู่ในคันจิตก็กำเนิดแล้วหรือที่แท้เจ้าก็คือหวังลูกคนที่ทำร้ายสิทธิสำนักพันวิญญาณของข้าใช่แล้วนั่นแหละเขาแนบพูดชื่นฝนท่านต้องทวงความยุติธรรมให้พวกเราด้วยดีมากสิทธิสายตรงเพียงคนเดียวของหวังกูวันนี้ข้าจะดูสิว่ามีวิชาอะไรบ้างที่หวังกูสั่งสอนสิทธิของดังมา เดี๋ยวเจ้าคือเซียนแท้จริงแห่งสำนักเซียนเซิ่งจริงหรือว่าผู้อาวุโสของสำนักพันวิญญาณกันแน่ เจ้าทำให้ข้าสับสนไปหมดแล้ว เจ้าในฐานะผู้น้อยเจ้าไม่มีสิทธิ์มาตั้งคำถามกับข้า พวกเจ้าสองคนเฝ้าประตูอย่างไรกัน ได้ลงทะเบียนตัวตนของพวกมันไว้หรือไม่ ได้ตรวจสอบพวกมันแล้วหรือยัง หวังลูกอาจารย์ของเจ้าเป็นคนขอเรื่องนี้แล้วเจ้ายังมีหน้ามาถามพวกเราอีกหรือสำนักเซียนเซินทิงเป็นผู้นำของพันธมิตรเหมือนเซียนเมื่อนับพูดชิงเฟิร์มมาถึงสำนักกระบี่วิญญาณของเราจะกล้าละเลยได้อย่างไร ขี้ขลาดทั้งคู่ อาจารย์ของเจ้าทำตัวเป็นตาวัดบัวไม่กล้าโผล่หน้าออกมานั้นวันนี้ข้าจะเล่นงานสิทธิ์ของนางแทนข้าอยากรู้นักว่าหวังกูจะยังรักษาความใจเย็นไว้ได้หรือไม่ เป็นเวลาที่เหมาะแก่การต่อสู้ที่สุดข้าทะลวงระดับกระดูกกระบี่ของข้าได้แล้ว นับพูดชิงเฟิร์มท่านกำลังรังแกข้าซึ่งเป็นเพียงสิทธิ์ของสำนักกระบี่วิญญาณมันจะไม่ดูเกินไปหน่อยหรือสำหรับชื่อเสียงของสำนักท่านเจ้าเด็กนี้มีพลังระดับต่ำยังไม่เก่งเท่าเจ้าวันคนนั้นเลยทำไมฮายุนฟานถึงให้ความสำคัญกับเขานะตกลงนั้นข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักพักเมื่อหวังอูออกมาข้าจะสาบัญชีกับนางแล้วคอยจัดการกับเจ้า หวังอูกลับมาแล้ว สถานการณ์ก็เป็นไปตามนี้สำนักพันวิญญาณใช้เคล็ดวิชาเผาผลาญโลหิตเฉียนหยุนเพื่อทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่และข้าในฐานะตัวแทนแห่งสวรรค์จึงชักกระบี่ออกไปจัดการตั้งแต่พวกปลายแถวไปจนถึงเจ้าสำนักของพวกมันปรากฏว่าเจ้าสำนักของพวกมันก็เป็นแค่คนที่ขลาดมันหวาดกลัวจนเสียสติไปในทันที เอาละอย่าไปพูดถึงรายละเอียดที่ไม่สำคัญพวกนั้นเลยสิทธิพี่สามนี่ผลลัพธ์เป็นอย่างไรทุกสิ่งที่หวังอูพูดคือความจริงสิทธิพี่สามกระดาษสัจธรรมของท่านพังไปแล้วหรือในปากของนายจะมีคำพูดที่เป็นความจริงได้อย่างไร เป็นไปตามคาดอคติในใจคนเปรียบเสมือนภูเขาใหญ่ นั้นข้าจะถามเจ้าชิงวิชาเผาผลาญโลหิตมาเรื่องนั้นจริงหรือไม่ ดังนั้นในสายตาของเจ้าข้าเป็นคนเช่นนั้นหรือ หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าบอกว่าพวกมันทำร้ายประชาชนและราชสำนักแล้วคนที่ปล้นมาหายไปไหนหมด เจ้าต้องเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้คนอื่นบ้างไม่ใช่หรือ ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนท้ากันมาทำลายเจ้ากวาดล้างพวกมันจนหมดสิ้นทั้งสมบัติวิชาและอาวุธพิเศษเจ้ากวาดเพียบไปหมดเลยไม่ใช่หรือไม่ว่าอย่างไรก็ตามการที่ผู้อาวุโสวางอุกธรรมการแทนสวรรค์นั้นคือความจริงและสำนักกระบี่วิญญาณของเราควรสนับสนุนนั่นข้าเห็นด้วยกับนิสัยของสิทธิพี่หญิงลำดับที่5ถึงแม้ผู้อาวุโสลำดับที่5จะมีนิสัยซุกซนโดยธรรมชาติข้าเชื่อว่าในเรื่องหลักการสำคัญนั้นนางจะยืนหยัดอยู่ข้างความยุติธรรม ข้าเห็นด้วย แล้วเจ้าล่ะเห็นด้วยข้าก็เห็นด้วยเช่นกัน ขอบคุณผู้อาวุโสทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจโดยเฉพาะสิทธิพี่ทั้งสองท่านนี้ในวัยของท่านที่ยังสามารถพูดจาขัดกับมโนธรรมของตัวเองได้ท่านคงลำบากใจน่าดูเลยสินะ ตกลงนำตัวแล้วพอชิงฟนเข้ามา The film was translated and narrated by M Media. เจ้าตรวจสอบมานานขนาดนี้แล้วเจ้าคิดจะจัดการกับหวังอูผู้นี้อย่างไรกันแน่ในความคิดของข้าผู้อาวุโสหวังอูไม่มีความที่จะไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเรื่องเช่นนี้จะถือเป็นเรื่องจริงจังได้อย่างไรมันก็เป็นเพียงความข้างเดียวของนานเช่นนั้นเจ้าก็กำลังพูดความข้างเดียวอยู่เช่นกันไม่ใช่หรือเจ้ากล่าวว่าผู้อาวุโสหวังอูใส่ร้ายสำนักพันวิญญาณเจ้ามีหลักฐานที่แน่ชัดหรือไม่สำนักเซียนเซิงทิงจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยหรือชื่อเสียงของผู้นำพันธมิตรเหมือนเซียนคือหลักฐานที่ดีที่สุดอะไรนะเจ้าปกป้องหวังอูถึงที่นี้เจ้าพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับสำนักเซียนเซิงทิงแล้วหรือ
ข้าควรเป็นฝ่ายถามเจ้ามากกว่าพวกที่เรียกตัวเองว่าเซียนพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับสำนักกระบี่วิญญาณแล้วหรือความมั่นใจนี้สมกับเป็นสำนักกระบี่วิญญาณจริงๆนี่คือระดับจิตก่อกำเนิดจริงๆ ข้าถามหน่อยเถอะท่านอายุเท่าไหร่กันแล้ว ท่านนี่มันจริงๆเลยเอาแต่ยกสำนักของตัวเองขึ้นมาอ้าง อยู่ได้ทุกเมื่อท่านจะหลบอยู่หลังสำนักของท่านตลอดไปเหมือนคนที่ขาดอย่างนั้นหรือ เจ้าว่าอย่างไรนะ เรามาแก้ไขเรื่องนี้กันเองดีกว่าอย่าลากสำนักเข้ามาเกี่ยวข้องเลยประลองกันเจ้ากล้าไหม เพียงแค่กันทองคำเหตุใดข้าจะไม่กล้า คำท้าประลองผู้ชนะได้ทุกอย่าง ผู้แพ้ต้องก้มหัวยอมจำนนว่าอย่างไร เดี๋ยวไรสิข้าก็อยู่ในระดับจิตก่อกำเนิดการจัดการกับน้ำนั้นง่ายได้ดีเจ้าพูดเองนะ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ หากข้าชนะทรัพย์สินทั้งหมดของเจ้าต้องเป็นของข้า แล้วถ้าเจ้าแพ้จะทำอย่างไร ไม่สำคัญหรอกข้าจะเป็นทาสรับใช้เจ้าด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นหากเจ้าแพ้เจ้าเพียงแค่ต้องเชื่อฟังติดตามข้าไปยังสำนักเซียนซังทิงและคุกเข่าขอขมา อะไรนะเจ้าต้องการให้สำนักทั้งหมดของข้า เป็นทาสรับใช้เจ้าอย่างนั้นหรือ เจ้าอย่างน้อยเจ้าก็เป็นถึงผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่วิญญาณเหตุใดความคิดของเจ้าถึงได้สมองเช่นนี้พูดมาไปแล้วเริ่มกันเถอะ สมบัติวิญญาณ อย่างไรหรือตัวแล้วหรืออย่างไรตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะเสียใจนะ เจ้าหมอนี่มีสมบัติวิญญาณจริงๆด้วยลู่ลีช่วยข้าประเมินของชิ้นนี้หน่อยเร็ว มีสิทธิ์มากมายจับตามองอยู่เจ้าไม่คิดจะไว้หน้ากันบ้างหรือกระบี่เทพขุนซานสมบัติวิญญาณระดับ8หากเราอยู่ที่สารสเสวียนเทียนในมณฑลชังซีมันคงมีค่าถึง800,000 ตำลึงที่นี่ในดินแดนที่ราบภาคกลางมันอาจจะมีค่าน้อยลงหน่อยอาจจะสัก600,000 ศิลาวิญญาณ เป็นผลงานชั้นยอดจริงๆงั้นก็เข้ามาเลยข้ารอไม่ไหวแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เรื่องนี้ต้องถูกระงับไว้วางหูอย่าโทษข้าที่ไม่ออกมือมันพลังเวทการต่อสู้ในระดับจิตของคุณอาจทำร้ายผู้ที่อยู่รอบข้างได้ง่ายๆโดยมันพลังเวทนี้แม้แต่คลื่นกระแทกที่รุนแรงที่สุดก็จะถูกสลายไป วางเดิมพันกันได้เลยฝั่งหนึ่งคือยอดฝีมือระดับจิตก่อกำเนิดนักพรตจึ้งเฟิงอีกฝั่งหนึ่งผู้อาวุโสหวังอู่ผู้ที่ติดอยู่ที่ระดับแก่นทองคำและไม่เคยพึ่งพาได้เลย เข้ามาเลยวางเดิมพันกันได้ห้ามถอนคำพูดนะอย่าพลาดเชียวโอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว มันอยู่ที่ไหนข้าต้องการเดิมพันคู่หูอาจารย์สิทธิ์คู่นี้ช่างเป็นความอัปยศของสำนักกระบี่วิญญาณเราจริง ห้ามถอนคำพูดห้ามถอนคำพูดอย่าพลาดเชียวห้ามถอนคำพูด ๆหากข้าแพ้กับประลองนี้ข้าจะไม่ทำของเจ๊เรื่องของสำนักการวิญญาณอีกแล้วถ้าเจ้าแพ้ล่ะ ข้าจะยอมเป็นทาสรับใช้ให้ทั้งสำนักของพวกเจ้า พอได้แล้วนี่คือการประลองช่วยจริงจังกับมันหน่อยได้ไหม เข้ามาเลย ตอนนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นช่องว่างระหว่างแก่นทองคำกับจิตก่อกำเนิดมันหายไปในอากาศธาตุดูเหมือนว่าข้าไม่ควรประมาทนะจริงๆเร็วมากแต่ทำไมนางถึงไม่รอบโจมตี ขอโทษทีข้าเสียสมาธิไปตอนวางเดิมพันนะข้าเดิมพันว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะเจ้าอยากจะเล่นสักรอบไหม พอได้แล้วนี่คือการประลองพวกเจ้าทุกคนจากสำนักกระบี่วิญญาณช่วยให้เกียรติกันหน่อยได้ไหม ได้ข้าจะให้เจ้าเริ่มก่อน เจ้าคนสายเลวเจ้าคิดว่ากำลังดูถูกใครอยู่นพจินฟงครอบครองราชการระดับสูงที่บริสุทธิ์และกระบี่เทพคุณซาเลมนี้ก็เป็นสมบัติวิญญาณระดับสูงเช่นกันเมื่อทั้งสองสิ่งรวมกันการได้เวทก็จะลื่นไหลยิ่งขึ้น เป็นไปตามคาดคนเราพอแก่ตัวลงก็ฝีมือตกจริงๆบอกข้ามาสินักพรตจึ้งเฟิงเสาหินของเจ้าทำอะไรที่น่าประทับใจกว่านี้ได้อีกไหม เจ้าคนชั่วข้าไม่ได้มีแค่เกล็ดวิชานั้นเพียงอย่างเดียวดูท่าของข้าให้ดีสวยสุขกับความเย่อหยิ่งของเจ้าไปเถอะมาดูกันว่าเจ้าจะยังหัวเราะออกหลังจากนี้ไหม คาถาดีนี่แต่มันสกปรกไปหน่อยเจ้าไม่มีคาถาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบ้างหรือไง นางไม่ได้รับบาดเจ็บเลยหรือนางอยู่ในระดับแก่นทองคำจริงๆหรือสมกับเป็นผู้อาวุโสวังอูการโจมตีระดับจิตก่อกำเนิดแบบไร้ผลต่อนางดูสิ้นเชิงไม่นับแปลกใจที่ข่าวลือพลาดว่าการป้องกันของผู้อาวุโสวังอูนั้นไร้เทียมทานชื่อสิ่งนี้สมคำร่ำลือจริงๆ
เดี๋ยวก่อนกระบี่ของผู้อาวุโสลำดับที่5อยู่ที่ไหนแค่ทำท่าทางไปอย่างนั้นการโจมตีนี้อาจไม่ทำให้เจ้าบาดเจ็บแต่มันทำลายสมบัติวิญญาณของเจ้าไปแล้ว สมบัติวิญญาณ เจ้าหมายถึงกระบี่ไม้ไผ่ของข้านะหรือข้ามีป่าไผ่อยู่บนยอดเขาไร่ลักข้าจะหักมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการ อะไรนะไม้ไผ่ธรรมดาจะสามารถต้านทานกระบี่คุณสารระดับ8ของข้าได้หรือ ของสิ่งนี้ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญแต่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวมันไม่พอหรอกอีกอย่างใครเขาใช้สมบัติวิญญาณในการประลองกันละสำหรับการจัดการกับเจ้าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว น่าประทับใจนางก็แค่จนเกินกว่าจะซื้อสมบัติวิญญาณเลยแซงทำเป็นยอดฝีมือไปวัน ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นดูเหมือนการจะเอาชนะอย่างรวดเร็วคงเป็นไปไม่ได้ข้าจะใช้ความไม่เปรียบแต้มพลังปราณเพื่อบรรทอนกำลังของนาง จะทำให้ข้าหมดแรงงั้นหรือหน้าขันสิ้นดีเจ้าเคยได้ยินคำคมนี้บ้างไหมมีเพียงวัวที่เหนื่อยล้าไม่มีผืนนาที่ไถจนพังทลายข้าเป็นผู้หญิงนะ เจ้า สิทธิ์น้องเหวินเป่า ผู้อาวุโสลำดับที่5หมายความว่าอย่างไร เรื่องวัวกับทุ่งนาอะไรนั่น มันหมายความว่าอย่างไร ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันพูดมากไปแล้วแค่ดูให้ดี The film was translated and narrated by M Media.เป็นไปได้อย่างไรกระบี่ของข้าเป็นสมบัติวิญญาณระดับ8นะ ข้ายังคงเป็นอันดับ1ของแก่นทองคำใน9แคว้นหากข้าต้องการจะฆ่าเจ้าเมื่อครู่นี้ข้าคงมีโอกาสทำสำเร็จไป3ครั้งแล้วว่าไงเจ้าจะยอมแพ้ไหม ข้าเอาแต่จดจ่ออยู่กับการบำเพ็ญเพียรข้าไม่ถนัดเรื่องการต่อสู้เอาใหม่ ตอนที่ข้าอยู่บ้านเกิดตอนที่เจ้าไล่ล่าข้าเจ้าไม่ได้พูดแบบนี้นี่นาพวกเจ้าทุกคนจะชนะข้าได้จริงๆหรือก็แค่ข้ามีพรสวรรค์เหลือล้นถ้าเจ้าชนะไม่ได้ก็แปลว่าเจ้าฝีมือไม่ถึงเองข้ออ้างพวกนี้มันหาได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือ แนวพูดชื่นฝนหากเรายังสู้กันต่อไปหรือมันจะบานปลายไปกันใหญ่ได้ข้ายอมแพ้ ถ้าอย่างนั้นกระบี่คุณซานก็ต้องเป็นของข้า ข้าพ่ายแพ้เพราะฝีมือของข้าได้กว่าแต่เคล็ดวิชาเผาผลาญโลหิตเซียนหยวนนั้นไม่ใช่วิชามันเสียหน่อยมันคือปาฏิหาริย์ที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการบำเพ็ญเพียร เราชนะมาเท่าไหร่เราจะแบ่งกันอย่างไร แบ่ง3 7ไหม 70%ข้ารู้สึกผิดจังเลย ข้าเอา7เจ้าเอา พวกเจ้ากำลังฟังข้าอยู่หรือไม่ ไม่ต้องห่วงข้าหรอกเชิญพูดคำพูดสุดท้ายก่อนความพ่ายแพ้ของเจ้าได้เลย พวกคนจากสำนักกระบี่วิญญาณช่วยให้เกียรติคู่ต่อสู้ของเจ้าหน่อยได้ไหม นี่การบำเพ็ญเพียรของมนุษย์ปุถุชนนี้เป็นเรื่องเพ้อฝันทั้งเพปราศจากรากรานหรือพรสวรรค์ต่อให้เจ้าฝืนบำเพ็ญเพียรไปเจ้าก็เป็นได้แค่เหยื่อให้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นใช้เป็นสัตว์ใช้งานเท่านั้นและหากเจ้าไปเจอความขัดแย้งระหว่างสำนักเข้าเจ้าก็จะเป็นได้แค่เนื้อชั้นดีที่แนวหน้าดังนั้นจะทำไปเพื่ออะไร แต่ทุกคนต่างก็มีสิทธิ์ที่จะแสวงหาความเป็นองค์แต่ไม่ใช่หรือ ในวัยของเจ้าข้าควรเรียกเจ้าว่าไร้เดียงสาหรือว่าโง่เขลาเบาปัญญากันแน่ลืมโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรไปเสียเถอะในโลกใบนี้ไม่มีความยุติธรรมอยู่จริงหรอก หากการทดลองนี้สำเร็จเคล็ดวิชาเผาผลาญโลหิตเซียนหยวนจะสร้างมาตรฐานใหม่และโลกแห่งการบำเพ็ญที่ทั้งหมดจะถูกนำไปสู่การปฏิวัติครั้งใหม่ที่ทุกคนสามารถบำเพ็ญเพียรได้และมันผิดตรงไหน การปฏิวัติงั้นหรือด้วยวิชาที่บั่นทอนอายุขัยของเจ้านั่นนะหรือเหล่าผู้อาวุโสสำนักกระบี่วิญญาณของข้าอาจไม่ได้มีระดับการบำเพ็ญเพียรสูงกว่าเจ้าทุกคนแต่เพียงแค่คนใดคนหนึ่งในนั้นก็สามารถอัดเจ้าจนน่วมได้เจ้าเชื่อข้าหรือไม่ เคล็ดวิชาเผาผลาญโลหิตนั้นก็เป็นเพียงการฝืนเพิ่มพลังโดยแลกกับอายุขัยของตนเองเท่านั้นใครๆก็อยากทางลัดแต่ถ้าทางลัดมันเดินหน้าขนาดนั้นจริงเจ้าคงไม่พ่ายแพ้ให้กับบางอุหรอกหากทุกคนเอาอายุขัยของตนมาแลกกับพลังไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งเลยแค่คิดว่าโลกนี้จะกลายเป็นอย่างไรถ้าแบบนั้นไม่ใช่วิชามันแล้วอะไรคือวิชามัน ดูจากเจ้าแล้วเจ้าดูจะขมขื่นกับเรื่องนี้ไม่น้อย
แต่นั่นก็ไม่เป็นไรมันเป็นทางเลือกของเจ้าไม่เกี่ยวกับข้าแต่อย่างใดแต่หากเจ้ากล้าทำร้ายโลกใบนี้อีกข้าจะจัดการเจ้าแน่ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันหากพูดถึงสถานะและตำแหน่งสำนักเซียนเซิงทิงของข้าคือวิธีที่ถูกต้องตามทำนองความธรรม เลิกพูดพร่ำได้แล้วแพ้ก็คือแพ้จะไปสนใจทำไมคราวหน้าค่อยกลับมาใหม่ตอนที่เจ้าเก่งกว่านี้เจ้าคิดว่าคำพูดของเจ้าคือความจริงงั้นหรือ เจ้าเป็นเพียงผู้น้อยมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนข้า สิ้นหวังจริงๆ ไปกันเถอะ ให้ข้าดูหน่อย ว่าช่วงนี้เจ้าฝึกฝนไปถึงไหนแล้ว ผู้อาวุโสลำดับที่5 ไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย หวังลู่ เยอะแล้ววันลูกสิทธิพี่หวัง สิทธิ์น้องหวัง สิทธิ์พี่หวังลู่ สิทธิพี่หวังท่านเป็นอะไรหรือไม่ สิทธิ์น้องหวังท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าทำทุกอย่างทั้งหมดแล้วต่อให้ข้ากลับไปที่สำนักข้าก็คงไม่แต่อะไรกับคุณตายข้าทำไรเจ้าไม่ได้นั้นข้าก็จะฆ่าเจ้าทิ้งเสียสิทธิ์สายตรงเพียงหนึ่งเดียวข้ามาจากสำนักเซียนเซิงทิงเจ้าไม่มีสิทธิ์มาตัดสินข้า ท่านอาจารย์ข้าขอโทษข้าทำให้ท่านต้องเสื่อมเสียก่อนที่ข้าจะตายท่านช่วยประทานคำขอสุดท้ายให้ข้าได้ไหม ตกลง ตราบใดที่เจ้าไม่คิดโลภในสมบัติวิญญาณของข้า ข้าตกลงทุกอย่าง แม้กระทั่งการ มอบตัวเจ้าให้กับข้า คุณกระบี่เทพคุณซาน เจ้าพูดถึงคุณอะไรของเจ้า ไม่ใช่ ข้ากำลังจะตายแล้วนะ เลิกแซงทำเป็นไม่รู้ได้แล้ว เซซังเซซัง ข้าไม่ได้ตายมันเจ็บจริงๆนะ เจ้าทะลวงระดับได้แล้ว ใกล้แล้ว สวรรค์ช่วย ข้าเริ่มฝึกมาได้2 เดือนแล้ว แต่เจ้ายังไปไม่ถึงระดับแก่นว่างเปล่าอีกหรือ เจ้ายังกล้าพูดแบบนั้นอีกหรือ ท่านไม่เคยสอนข้าด้วยตัวเองเลยสักครั้ง เจ้า สิทธิพี่หวังแบกรับจิตเขากำเนิดไว้เจ้าแน่ใจนะว่าไม่เป็นไรแถมเขายังกำลังเลื่อนระดับอยู่ด้วยบรรลุขั้นแก่นว่างเปล่าในเวลาเพียง2 เดือน ผู้อาวุโสลำดับที่5ท่านกำลังจะรับสิทธิ์อยู่หรือ หรือว่า สิทธิ์พี่หวังลู่ท่านมีแผนจะรับสิทธิ์บ้างไหม เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดวันลูกเลิกทำเป็นเก่งได้แล้วเจ้าผู้รับหมายของข้าไปแค่รอดชีวิตมาได้ก็โชคดีแค่ไหนแล้วอย่าว่าแต่ไม่บาดเจ็บเลยลอบโจมตีผู้น้อยแซมระยังไอซินดีเจ้าคิดว่าจะเหมือนข้าได้หรือเจ้าคิดจริงๆหรือว่าสำนักกระบี่วิญญาณของข้าจะรังแกกันได้ง่าย พอสำนักข้ามีคำขอที่ค่อนข้างไร้เหตุผล The อยู่เรื่อง film หนึ่ง was translated and narrated by M Media. ไม่เลยสักนิดอันที่จริงหมัดของเขาเมื่อครู่นี้ รู้สึกดีไม่น้อยเลย ท่านช่วยให้เขาชกข้าอีกสัก2-3 หมัดได้ไหม ๆเจ้าเด็กนี้พูดภาษาคนอยู่หรือเปล่า สิทธิพี่เจ้าสำนัก เจ้าตกลงไปเสียก็สิ้นเรื่อง หากผู้อาวุโสเจืองทำผลงานได้ดีพอ ข้าก็อาจจะปล่อยวางเรื่องที่แล้วมา เจ้าคนชั่วเจ้าเห็นข้าเป็นอะไร ข้าเปิดโอกาสให้เจ้ารอบโจมตีแล้ว แต่เจ้าก็ยังทำไม่ได้ เจ้าต้องเข้าใจไว้ สิทธิ์ของข้าเพิ่งจะอยู่ในระดับหลอมกายเท่านั้น สัตว์ประหลาดทุกคนในสำนักกระบี่วิญญาณล้วนเป็นสัตว์ประหลาดสามารถรับการโจมตีของข้าได้อย่างง่ายดายในขณะที่ยังอยู่ขั้นลองพรมพรานและแม้แต่แค่นแก่นทองคำก็ยังพ่ายแพ้ให้ข้าได้ง่ายๆเจ้าเด็กนี้มันถูกประหลาดกว่าคนอื่นเสียอีกข้าอาจมัดนั้นไปเต็มแรงชัดๆแต่เขากลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยท่านทูเฟิงนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าเลือกเอาเองเถอะได้ ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลย เข้ามาแล้วนะ อย่าได้ยั้งมือเชียวล่ะเพียงเพราะข้าหน้าตาดี ใช้พลังทั้งหมดของเจ้าออกมา เข้ามานี่ ข้าเอาจริงแล้วนะ โปรดมาที่นี่ พลังเต็มสู้ เข้ามานี่ เจ้าเลื่อนระดับแล้ว ขอบใจ การเลื่อนระดับมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือนี่ต้องเป็นวิธีบำเพ็ญเพียรพิเศษของท่านอาจารย์วางผู้แน่ๆ สมกับเป็นสิทธิ์สายตรงจริง เห็นหรือยัง ความยุติธรรมที่เจ้าว่า มันน่าขันสิ้นดีเมื่อเผชิญหน้า กับพรสวรรค์และศักยภาพที่เหนือกว่า หวังลูกเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้เพียง2 ปีครึ่ง พวกเจ้าสาวกสำนักคันวิญญาณยังมีความมั่นใจที่จะต่อสู้ กับระดับจิตก่อกำเนิดที่มีแก่นว่างเปล่าอยู่อีกหรือ
พร้อมแตกต่างระหว่างเสียและมนุษย์ไม่ได้วัดกันที่พละกำลังเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับเต้าของแต่ละคนเต้าถูกต้องการฟื้นเป็นชะตาของมนุษย์การกระทำที่เพิกเฉยต่อชีวิตผู้อื่นย่อมไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแน่นอนท่านทูเฟิงดูแลตัวเองด้วยขอบคุณสำหรับคำชี้แนะสิทธิ์น้องทั้งสองประตูภูเขา ตรงนั้น ท่านอาจารย์ตอนนี้กระดูกกระบี่ของข้าเกาะตัวสมบูรณ์แล้วและพลังของข้าก็บรรลุถึงระดับแก่นว่างเปล่าแล้วทำไมเราไม่ไปหาอะไรกินกันหน่อยล่ะเพื่อเป็นการฉลอง ได้ เจ้าเลี้ยงนะ ลาก่อน หวนเป่าเซียวไห่วันนี้พวกเราลงจากเขากันเถอะแล้วดื่มให้เต็มที่ไม่เมาไม่กลับผู้อาวุโสฝ่ายวินัยไปกับพวกเราสิ ข้าแปลกใจที่เจ้ายังจำได้ว่าข้าคือผู้อาวุโสฝ่ายวินัยจังคืออย่าไรก็ตามนี่เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับสำนักกระบี่วิญญาณของเราปล่อยพวกเขาไปเถอะผู้อาวุโสเตือนท่านจะถอยไม่ได้หากท่านถอยและสำนักท่านวิญญาณของเราจะเป็นอย่างไรสำนักกระบี่วิญญาณพูดถูกแล้วสำนักท่านวิญญาณไม่มีพร้อมจำเป็นต้องดำรงอยู่จริงๆไปหาคนจากสำนักเซิงจริงมาเข้าร่วมกับเราเพิ่มแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นและกลับมายิ่งใหญ่ขึ้น นักประตงจารผู้อาวุโสแห่งสำนักเซียนเซิ่งจิง นพตงจารย์เจ้ากำลังทำอะไรเจ้าแพ้แล้วเจ้าก็แค่ดูแลเรื่องข่าวกรองเจ้ากล้าดียังไงมาแต่ต้องคนของข้าเจ้าก็อยากที่น่าสมเพชเจ้ามีประโยชน์อะไรบ้างแค่กันทองคำกล้าพูดจาโอหังตอนหน้าจิตก่อกำเนิดของข้าหรือเจ้าคิดว่าเจ้าคือวังวูหรือไงเจ้าไม่ใช่กันทองคำในการจัดการกับเพียอย่างเจ้าข้าต้องใช้พลังบำเพ็ญเพียรมาแค่ไหนกันเชียว The film was translated and narrated by M Media. ส่วนเรื่องที่ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตถึงเมื่อไหร่นั้นข้าจะตัดสินใจตามอารมณ์ของข้าเองตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ข้อมูลข่าวคราวทั้งหมดที่ข้ารวบรวมมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดมีแค่นี้หรือดูเอาเองสินี่มันสำนักกระบี่วิญญาณแห่งนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ที่ฟังเกือบจะโกหกในครั้งใหญ่โชคดีที่สุดสายตรงคนนั้นไม่เป็นอะไรในตอนนี้อย่าไปยุ่งกับพวกเขาสิงโตที่กำลังละปล่อยให้มันลับไปเถอะสำนักมีแผนอย่างไรที่จะจัดการกับจิ้วเฟิงไม่จำเป็นต้องจัดการเขาหรอกเขาจบสิ้นแล้วข้าจะจัดการเรื่องหลังจากนี้เองประตูสำนักลมอะไรหอบเจ้ามาที่นี่เมื่อคู่นี้สำนักเซียนซังทิงส่งศิลาวิญญาณหนึ่งล้านเข้ามาทางกระบี่บินนี่ต้องเป็นเงินปิดปากสำหรับเหตุการณ์ที่สำนักหมุนวิญญาณนั้นใช่ไหมนี่คือเบอร์เกอร์เนล่าอย่าคิดมันนะข้าเพิ่งตรวจสอบดูวิชาธรรมในสวรรค์มาเบอร์เกอร์เนล่านี่จือเฟิงผู้บรรลุธรรมคนนั้นข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะลงเอยเช่นนี้นี่มันสำนักเซียนเซิ่งจิงโหดเหี้ยมเกินไปแล้วกลายเป็นลาไปเสียยังดีกว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยชีวิตเจ้าไว้อีก30หรือ50ปีเจ้าก็น่าจะกลับคืนร่างเดิมได้ช่วงนี้การบำเพ็ญเพียรของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างระดับพลังของข้าคงที่แล้วแต่การแช่โอสถนี้ไม่ได้ผลกับข้าอีกต่อไปและสำนักกระบี่วิญญาณก็ไม่มีคู่ประลองที่เหมาะสมข้ารู้สึกว่ามันยากที่จะก้าวหน้าไปมากกว่านี้เหตุผลที่ข้าเรียกเจ้ามาที่นี่ก็เพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะท่านเจ้าสำนักตัดสินใจแล้วว่าจะให้ศิษย์ทุกคนที่อยู่ในระดับหลอมรวมปราณขั้น5ขึ้นไปลงจากเขาไปเพื่อฝึกฝนงั้นหรือสำนักกระบี่วิญญาณไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกมาโดยตลอดหรอกหรือทำไมเจ้าสำนักถึงเสียสติไปได้วิชาพยากรณ์ดาราจักรของท่านเจ้าสำนักสามารถมองเห็นเหตุปัจจัยและอนาคตได้ดังนั้นเขาจึงต้องสัมผัสได้ถึง
ลางร้ายบางอย่างที่จะเกิดขึ้น กับสำนักกระบี่วิญญาณ จึงได้เตรียมการป้องกันไว้ล่วงหน้า เรื่องอย่างมาหาคำทำนายงั้นหรือ ก็ทำนองนั้นแหละ จุดประสงค์ของการฝึกฝนนี้คืออะไร หลักๆ ก็เพื่อตัดขาดทางโลก เพื่อให้มุ่งมั่นกับเตาได้อย่างเต็มที่ นี่มันการฝึกฝนแบบไหนกันข้าไม่สนหรอกข้ารู้แค่ว่าข้าจากบ้านมานานมากแล้ว ถึงเวลาต้องกลับบ้านเสียที เจ้าช่างรับมือได้เก่งกาจนัก ความปลอดภัยของเจ้าไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องกังวลอีกต่อไป ซึ้งใจละสิ ถ้าอยากจะประจบข้าก็รีบทำเข้า ท่านอาจารย์ของเจ้างานยุ่งมาก ข้าเคยเห็นไม้จิ้มฟันอันนี้ที่ไหนมาก่อนนะ ดูให้ดี นั่นคือกระบี่คุณซานที่เจ้าเฝ้าฝันถึง ลองใช้พลังวิญญาณของเจ้าดู The film was translated and narrated by M Media. ท่านมอบมันให้ข้าจริง ๆ หรือ ด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรแก่นว่างเปล่าของเจ้าการใช้กระบี่ไผ่เขียว ต่อสู้มันเหนื่อยเกินไป เจ้าเก็บกระบี่คุณซานเล่มเล็กนี้ไว้ แล้วใช้มันซะ การฝึกฝนจะเริ่มในอีก 7 วัน บอกพวกพ้องของเจ้า ให้เตรียมตัวให้พร้อม ขอบพระคุณท่านอาจารย์ อะไรนะ เจ้าจะไปแล้วหรือ การฝึกฝนไม่ได้เริ่มในอีก7 วันหรอกหรือ หากเจ้าจะไปตอนนี้ เจ้าจะไม่ถูกลงโทษหรือ การฝึกฝนเป็นเพียงเรื่องปกติสำหรับสำนัก อีกอย่างข้าเป็นศิษย์สายตรง หากมีการลงโทษ ท่านอาจารย์ของข้าต่างหากที่จะถูกลงโทษ จากที่ข้ารู้จักหวังอูนางคงอยากให้หวังลู่ออกจากสำนักไปเลยเสียมากกว่า ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรในโลกมนุษย์ สามารถหาเงินได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ บางที หลังจากฝึกฝนไปสักพักข้าอาจจะสามารถสร้างทำพักอาศัยดีๆให้กับนางได้ น่าเสียดายที่เราไม่สามารถร่วมทีมกันได้ในครั้งนี้ ไม่อย่างนั้นเราคงได้ไปด้วยกันแล้ว พูดพอแล้ว อย่าลืมคืนเงินค่าเหล้าที่อาจารย์ของเจ้าติดค้างไว้ ตกลงตามนี้ สิทธิพี่หวัง ข้าขอให้ท่านฝึกฝนอย่างราบรื่น สิทธิพี่หวัง ข้าคงคิดถึงท่านแย่ ได้เลย สิทธิ์ที่ดี ปัญหาที่บ้านเกิดของเจ้าหมู่บ้านหวัง แม้แต่ข้ายังรู้สึกว่ามันยุ่งยาก ข้าอยากจะเห็นนัก ว่าเจ้าจะแก้ไขมันอย่างไร